คนที่เคยดังเนี่ยมันมีวันนึงที่จะไม่ดังด้วยนะพี่คิดว่าการมีหน้าตาที่ดีอ่ะเป็น privilege หรือเปล่าในการทำงานอื่นๆที่ไม่ใช่งานที่ใช้หน้าตาอันนี้มันเป็นครั้งแรกพี่จริงมันเกิดจากว่าผมมาเจอพี่เมื่อนานมาแล้วจำได้เราคุยกันแล้วผมก็ถามคำถามพี่ใช่ที่ร้านอาหารกันใช่ผมชอบถามคำถามพี่ผมชอบถามคำถามคนที่ผมอยากรู้จักเพื่อที่จะรับวัดเวลาจากนั้นน่ะผมก็พยายามไม่คุยกับพี่คือเราคุยกันเรื่องทำงานทำเพลงไงแต่เราไม่อยากเข้าไปคุยเรื่องอื่นอ่ะเพราะรู้สึกว่าถ้าเจอต้องถามเยอะแน่เลยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนอื่นได้รู้ด้วยตอนนั้นคิดอย่างนั้นเพราะว่าวันนี้มีเรื่องที่คนอยากรู้เยอะมากผมก็อยากรู้หลายๆคนก็อยากรู้แต่ว่ามันไม่เคยมีพี่ไม่เคยได้ไปคุยกับใครเยอะๆจริงๆเท่าที่ผมที่ทำให้อยากคุยกับพี่วันนั้นพี่จำได้ไหมผมอะวันแถลงข่าวเรสคอนแล้วพี่นั่งอยู่หน้าไงแล้วพี่ก็มาด้วยลุคที่แบบคือเราไม่รู้มาก่อนว่าพี่แต่งตัวอะไรเราไม่กล้า expect อะไรกับพี่อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยขอให้พี่มาให้อยู่ในส่วนของตัวนั้นผมก็ดีใจละทุกคนก็แฮปปี้พี่ก็มาที่ลุคที่แบบผมบอกเชี่ยนี่คือลุคที่แม่งโคตรชายเลยว่ะคือบอกพี่ช่วยเดินให้หน่อยพี่ก็เดินแล้วพี่ก็ดูแฮปปี้จนมันช็อตนึงที่มันประทับใจของมาตอนที่ผมตัดสินใจพูดเรื่องว่าเรื่องนี้เป็นเกย์ซีรีส์พี่นั่งอยู่ข้างหน้าไม่รู้พี่รู้ตัวป่ะแต่พี่บอกแจ๊สอย่างเงี้ยแล้วผมเห็นโกโก้แล้วก็ผมรู้สึกเฮ้ยโคตรเป็นกำลังใจให้เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วอยากรู้ว่าไอ้โมเมนต์นั้นที่พี่เยสจากอะไรก็เหมือนกับแบบไอ้การที่เราก็รู้ว่าแบบมันจะมี move มันน่าจะเป็น movement มากกว่าแบบมันต้องมาเรียกว่าอย่างอื่นใช่ไหมเพราะว่ามันเกี่ยว politics หรือเปล่าหรือว่าแบบใครต้องการให้มันยังไม่กล้าที่อยากจะพูดว่ามันคืออะไรอันนี้คือความจริงของมันคือเหมือนแบบได้เรียนจบแล้วแบบได้ไปอยู่ในอีกเลเวลหนึ่งแล้วใช่ไหมมันได้แบบ expand ว่าแบบเฮ้ยมันใหญ่พอคนยอมรับมันประสบความสำเร็จถึงจุดหนึ่งที่แบบมันคือเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นละเรา graduate มาถึงแบบ this is the full gay series ละเราก็แบบพูดแค่มันคือความรู้สึกที่แบบนี่ไงเขาได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการทำมาตั้งแต่ต้นละมันมาถึงจุดที่แบบเนี่ยมันเราพร้อมก็จะนั่งโคตรแบบ impact ผมมาเลยจริงๆมันก็มีพลังจากหลายคนแหละแต่ผมไม่มองพี่พอดีกับแล้วพี่อยู่กับทีมงานไงซึ่งแบบผมไม่ได้ expect อะไรตอนพูดแต่แค่รู้สึกว่าเราทำเรื่องนี้เราทำสคริปต์ขึ้นมาเองเราใช้เวลาdevelop 12 ปีเรารู้ว่านี่คือซีรีส์เกย์ซึ่งเราไม่ได้เคยไปบอกว่าของคนอื่นเป็นอะไรใครอยากเป็นอะไรเป็นเลยแต่ของเราเป็นอะไรเรารู้ตัวอยู่ทำมาแล้วพอมันได้พูดออกมามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันพูดได้เต็มปากมันใช่อะไรมันเหมือนหายใจโล่งมันรู้สึกว่าแบบแล้วมันมีคนที่เข้าใจแต่หลังจากนั้นมันมีมูฟเมนต์วุ่นวายเต็มไปหมดมันเป็นแค่ไลน์เลยทั่วเลยแล้วผมก็ตกใจผมก็รู้สึกว่าแบบซึ่งมันก็มีคอนฟลิกต์ด้วยมันก็มีคนที่หาว่าเราพยายามจะทำตัวเด่นกว่าคนอื่นซึ่งผมรู้สึกว่าเราไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยแต่วันนั้นเลยรู้สึกว่าขอบคุณพี่ที่ทำให้ผมแบบกล้าขึ้นด้วยซ้ำมันก็เลยเหมือนแบบว่ะไปเถอะไปต่อเราทำไปเราพูดไปเถอะใช่จริงๆเรามีความรู้สึกว่าการแถลงข่าวส่วนนั้นเป็นส่วนที่แบบเป็นไฮไลท์ของการแถลงข่าวว่าแบบนี่คือซีรีส์เกมไม่ใช่เป็นแค่การที่แถลงข่าวเกี่ยวกับซีรีส์ชายแต่ว่าสำหรับวงการทั้งหมดเลยว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่เปิดกว้างแล้วนะใครอยากจะทำก็ทำได้จริงคือใครอยากทำอะไรทำไปเลยใช่ผมว่ามันไม่ต้องไปกังวลมากคือเราเข้าใจแหละบางครั้งสมัยก่อนการใช้คำแบบมันรุนแรงมันยักพูดถึงเราตอนเด็กๆพูดถึงพี่ตอนเด็กๆมันไม่มีคำนี้อยู่ในสารระบบเลยนะไม่มีซึ่งคนที่รุ่นใหม่จะไม่เข้าใจเพราะรู้สึกมันมีการ educate มาเยอะแล้วว่าเกย์คืออะไรใช่รุ่นเราไม่มีพี่มีไม่มีต้องแอบกันหมดใช่ไหมก็ต้องมาแบบมารู้กันแบบเขาไม่พูดกันหรือว่าใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่ดูน่ากลัวผมมาโตมาเราไม่ได้ไกลกันมากโดยเจเนอเรชันจริงๆคือเห็นพี่ตลอดพี่คือคนที่ทำให้ผมอยากไว้ผมยาวอย่างเงี้ยนะโอเคตั้งแต่เด็กอย่างที่ผมเคยถามคำถามพี่ว่าทรงนั้นมาจากไหนพี่ก็เล่าว่าแม่งคือการผิดการเราถือว่าเป็นการมันไม่ได้ตั้งใจมากกว่าว่าเราพูดถึงการตัดผมตอนนั้นเหมือนได้ไปทำงานก่อเสม็ดหรือเปล่าถ่ายโฆษณาแล้วก็กำลังจะกลับกรุงเทพกันระบบตัดสินใจว่าเราจากผมยาวเนี่ยจะตัดผมสั้นก็กำลังตัดผมอยู่แล้วรอรถไม่มาสักทีก็ตัดไปแล้วก็อยู่ดีๆแบบโอเครถมาแล้วถึงเวลากลับแล้วแล้วยังตัดไม่เสร็จเหลืออยู่นิดนึงเขาก็แบบเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนแล้วกันซึ่งตอนนั้นก็เลยเป็นเหมือนเลเยอร์ตรงนี้นิดนึงมันก็คือแบบสั้นหมดเลยแล้วก็มีแค่ด้านหน้าที่แบบยาวอยู่เราก็
โอเคได้แล้วก็ทิ้งไว้เขาบอกเนี่ยน่าจะปล่อยอย่างนี้นะแล้วก็โอเคได้แล้วก็ทิ้งไว้ก็ปล่อยไปอย่างนั้นไปอยู่ดีๆกลายเป็นสิ่งที่กราฟไปขึ้นมา ป๊อปอัพรูปนี้ขึ้นมา รู้เลยใช่ ถือว่าจะพูดถึง ใช่ว่าแบบแล้วก็ทุกคนก็แบบอยากจะตัดผมทรงนี้เพราะเขาไม่รู้ว่าทรงนี้มันคือทรงอะไรใช่ไหมโดยที่มันเป็นเราก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดไปแหละแต่ว่าในเมื่อคนชอบมากแล้วก็โอเคมืดถือว่าเป็นทรงผมที่เราเขาเรียกว่าเนี่ยทรงผมของเจมอนทน ใช่แล้วถ้าย้อนกลับไปคือผมว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนั้นเด็กๆที่เป็นยังไงที่เข้าคือทุกคนเห็นเจมอนทนว่าเจมอนทนคืออันนี้ละใช่แล้วก็หล่อแหละแล้วก่อนหน้านู้นน่ะที่เข้าวงการยังไงหรือว่าตอนเด็กที่เป็นคนยังไงนะเอาวิดีโอเราเข้าวงการตอนที่แบบคุณพ่อเหมือนได้ไปสมัครให้เราเข้าไปประกวดโดมอนมินิเขาเรียกว่า512ก็คืออายุตั้งแต่5 ถึง 12 ขวบเหมือนแบบไม่ถึงกับ Star Search แต่เหมือนแบบเป็นการเด็กๆออกมาเดินแบบแล้วก็มีการสัมภาษณ์นิดหน่อยเราเข้าไปประกวดด้วยชนะหลังจากนั้นก็เหมือนได้ไปทำงานถ่ายแบบในวัยประมาณ12-13เนี่ยกับแบรนด์ต่างๆมีเป็นต้องมีแบบเสื้อผ้าตอนเด็กย้อนกลับไปก่อน10 ขวบพี่โตมาในครอบครัวแบบไหนเราเกิดที่ฮ่องกงอ๋อเหรอโตที่ฮ่องกงเนี่ยจนอายุ9 ขวบคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อทำงานอยู่ที่นู่นซึ่งพ่อเป็นคนไทยเหมือนกันเขาเป็นคนไทยคุณแม่ก็เป็นคนที่คุณพ่อคนจีนแต่ว่าเกิดเมืองไทยนะคุณแม่เป็นลูกครึ่งเกิดเมืองไทยโตมาแล้วก็ย้ายกลับมาเมืองไทยตอนอายุ9 ขวบแล้วก็เริ่มเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ที่ไหนที่รุ่มฤดีอินเตอร์เมื่อก่อนรุ่มฤดีจะอยู่ซอยรุ่มฤดีเลยตอนนี้ที่เป็นโบสถ์อยู่เนี่ยแล้วก็เราก็เหมือนกับแบบเหมือนเราก็ถือว่าไม่ได้ย้ายบ่อยหรือว่าย้ายประเทศก็เหมือนต้องสร้าง friend group ใหม่ต้องหาเพื่อนใหม่แล้วก็เหมือนแบบ culture กับ community ก็คือสิ่งที่มันใหม่การที่มาทำความคุ้นเคยกับการย้ายกันมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ไม่นานจากนั้นน่าจะปีนึงหรือไม่ถึงปีด้วยซ้ำก็คือไปประกวดไปอยู่ดีๆทำงานเพื่อเข้าวงการเลยแล้วก่อนนั้นน่ะก่อนที่พอพี่ย้ายกลับมาใช่ป่ะตอนนั้นน่ะคนไทยไม่เคยเจอหน้าแบบพี่อยู่แล้วมันน้อยมากใช่บรรยากาศที่มันเกิดขึ้นก่อนเข้าวงการพี่นึกย้อนออกไปก็พี่ก็รู้ตัวอยู่แล้วเปล่าว่าเราหน้าตาดีไม่รู้แต่คนรอบข้างเขาไม่บอกว่ากี้แบบโคตรหน้าตาดีเลยเราไม่มีใครพูดไม่มีใครพูดถึงไม่ได้เป็นอะไรที่เราแบบคิดถึงด้วยในยุคนั้นแล้วตอนไปโรงเรียนที่ IS เขาวิ่งแบบมากเขาไม่จี๊ดกันหรอครับมาเซนเนอร์ไม่มีเลยโอ้หรอไอพี่ตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยพี่หล่อไม่เลยน่ารักก็ไม่หรือรู้สึกเป็นคนธรรมดาเลยขึ้นตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็คือเล่นเสน่ห์ธรรมดาทั่วไปแล้วกันที่พ่อพี่เอาพี่ไปประกวดเพราะเขาคิดว่าพี่หน้าตาดีแบบอันนี้อาจจะมีสิทธิ์แต่ว่าพูดถึงตั้งแต่เด็กนะก่อนนี้ตอนอยู่ฮ่องกงด้วยซ้ำจะเป็นคนที่ชอบแสดงชอบเต้นรันนะปาร์ตี้ที่บ้านกับพ่อมีเพื่อนๆมาเราก็จะแบบเดี๋ยวขอขึ้นเวทีจะเปิดเพลงให้หน่อยเดี๋ยวเราจะแบบลิปซิงค์เหรอตั้งแต่เด็กแล้วเพลงอะไรตอนนั้นเยอะเลยแต่น่าจะแบบไมเคิลแจ็คสันเนี่ยเยอะสุดนะจนนี้พวกผมไมเคิลแจ็คสันแล้วก็แบบจนขนาดพอเข้ารุ่นมาดีตอนเป็นแบบอยู่สักป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยเขามีประกวดเมื่อไหร่แล้วมันจะเข้าไปประกวดพี่เป็นเด็กแสดงออกแบบนั้นเลยเหรอสมัยก่อนคือตอนนั้นโอเคพี่เข้าวงการโดยที่พ่อพาไปประกวดซึ่งตอนนั้นประกวดปุ๊บก็ชนะเลยใช่หลังนั้นก็จะมีคนโทรมาเรื่อยๆแล้วว่าแบบขอมาถ่ายเรื่องนี้ที่เราถ่ายนั่นถ่ายเหมือนถ่ายแบบนั่นแหละถ่ายอกนี่หน่อยถ่ายเสื้อผ้าหน่อยนึกถึงวันประกวดโนมอนแมนมินิอะไรตอนสมัยก่อนจะมีโนมอนแมนนะครับทุกคนนี่ว่าอันนี้โนมอนมินิก็คือแบบยุคเด็กของเด็กเดินแบบใช่แล้วตอนนั้นพี่ตื่นเต้นมานิดนึงเนี่ยตื่นเต้นแต่คิดว่าตัวเองจะชนะไหมไม่ได้คิดเลยแต่ว่าในการประกวดคนรอบๆจะพูดอยู่เรื่อยๆว่าคนนี้ชนะแน่เลยแล้วก็แบบรู้ได้ยังไงยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยใช่ไหมแต่ว่าคนอื่นที่ประกวดด้วยเขาก็จะโอ้คนนี้เขาจำได้ว่าจะมีคนพูดอย่างนี้อยู่ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีผลงานอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเพิ่งเข้าไปประกวดนี้ครั้งแรกซึ่งย้ายกับเมืองไทยไม่กี่เดือนเองพี่ซับแล้วก็ขึ้นไปเดินแล้วเราไม่มีวันแบบตื่นเต้นหรือรู้สึกกูอยากชนะบ้างตอนนั้นมีไหมไม่แต่ขอได้เพอร์ฟอร์มจำได้ว่าแบบขอไปแล้วแบบขอมีท่ามีอะไรหน่อยคิดไว้ก่อนแล้วตอนนั้นท่าพี่คิดมีแบบมีเต้นมีอะไรด้วยแหละจริงเหรอเนี่ยก็เดินแล้วก็มีมูฟเมนต์เนี่ยใช่เบรกแล้วก็แบบปุ๊บแล้วก็แบบเดินต่อซึ่งคนอื่นอาจจะไม่ทำแบบไม่ได้ทำเลยนี่ไม่ได้ทำเลยนะชนะซึ่งชนะคิดว่าชนะคอนเต้นหรือชนะคนหล่อมากอันนี้ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้
มันมาด้วยกันไงเพราะหน้าอย่างนี้ด้วยตอนแล้วตอนเต้นอีกเพราะตอนนี้ผมว่าเด็กมันจะแบบ จะมีการสัมภาษณ์ด้วยแหละ มีสัมภาษณ์ด้วยเหรอ มีสัมภาษณ์ด้วยเหมือนแบบ Miss Universe นิดนึงไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่แบบ ช่วงนี้ทำอะไรครับแล้วก็แบบเวลาว่างเนี่ยแบบนิดนึงแหละ แต่เขาได้ที่ตอบว่า เราจำไม่ได้ว่าเขาถามอะไรก็เราตอบไป แต่ก็ตอบได้เลย ก็ตอบเมื่อต่อไปแบบ แล้วภาษาไทยแบบนี้ ภาษาแบบนี้ ซึ่งตอนนั้นพูดได้ ไม่ได้ไม่ถึงขนาดนี้หรอก ซึ่งตอนนั้นผม เดี๋ยวแล้วมีตอบภาษาอังกฤษด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้นะอาจจะมีคำตอบครั้งหนึ่งตอบเป็นภาษาอังกฤษครั้งไม่เป็นภาษาก็ขอตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมบอกได้ครับ อ๋อนี่มีขอต่อภาษาอังกฤษด้วย ใช่ แต่ก็ถามแบบเรื่องปกติ ใช่ แล้วพี่ก็ตอบตอนนั้นไม่ตื่นเต้น ก็มีความตื่นเต้นอยู่ตลอดแต่ว่ามันอยู่ใน threshold ของการแสดงของเราอยู่แล้วมันไม่ได้ตื่นเต้นกว่างานอื่นๆน่าจะเป็นสิ่งที่เราตามหานะใช่ไหมเหมือนการที่แบบคนที่ชอบบันจี้จัมป์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความอะดรีนาลินอยู่อะเหมือนแบบนักดนตรีขึ้นเวทีอะเขาก็ต้องการหาไอ้ความรู้สึกตรงนั้น โอเค แล้วพอเข้าประกวดปุ๊บอะคราวเนี้ยทุกอย่างมันก็คือยุคสมัยก่อนอะต้องบอกว่าโอกาสมันไม่ได้มีเยอะเหมือนสมัยนี้มันไม่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กคนที่จะได้เข้าวงการเขาต้องเรียกว่าต้องผ่านแมวมองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือต้องผ่านแมวมองตอนนี้พี่ ต้องรู้จักใครสักคนต้องมีเน็ตเวิร์กเนี่ยต้องมีเส้น ใช่ ต้องมีเส้น ลำบากกว่านี้เยอะมาก ใช่ ต้องมีเส้นต้องมีคนมี power เขาต้องมาเลือกเรา แล้วตอนนั้นอาเฟพี่เข้ามาด้วยประกวดนี้ละ อือฮึ มันก็คนรู้จักเริ่มเป็นถ่ายโฆษณาแล้วก็เป็นพี่พจน์อานนท์ พี่พจน์อานนท์จริงพี่พจน์อานนท์ได้เข้ามาแล้วก็เหมือนกับช่วยดูแลในส่วนของแบบการบุ๊กิ้งเพื่อไปถ่ายโปกของนิตยสารต่าง ตอนนั้นเขาก็มีแมกกาซีนของเขา ๆนะใช่ เคยกับฉากนี่เลย ใช่ก็เราก็เนี่ยไปถ่ายพวกนี้จริงเยอะเลยมีตะโปยเธอกับฉันบอยแกมเพชรAngel Magazine ซึ่งตอนนั้นผมอายุ10 ขวบอะนะ ตอนนั้นใหม่นี่น่าจะแบบเกือบจะ13แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งหลังจากที่เราประกวดเสร็จ10 ขวบเนี่ยเหมือนได้มีคอนแทรคอยู่ปีหนึ่งก็ถ่ายไปถ่ายมาแล้วก็จำได้ว่า11หรือ12ผมไปดัดฟันก็พักไปเกือบ2 ปีแล้วก็ได้กลับมาเริ่มถ่ายใหม่หลังจากนั้น เพราะเรา2 ปีระหว่างนั้นนะ แต่ฟันเสร็จแล้วก็งานก็เงียบไป อ๋อดัดฟันปุ๊บงานหายไปเลยแล้วเราไม่งงอยู่ดีมาตุ้ม ไม่เราก็แต่นั่นเราก็รู้สึกว่านั่นก็น่าจะเป็นอะไรที่สนุกเราเดินแบบเรื่อยๆอยู่ดีมาถ่ายไปถ่ายมาแต่มีค่าตัวไปซื้อขนมแล้วก็ที่เหลือเราก็ชีวิตปกติเรากลับไปเรียนแล้วก็ตีเทนนิสเล่นแบบไปสปอร์ตคลับเจอเพื่อนๆสเก็ตบอร์ดชีวิตของเด็กทั่วไปแล้วก็พอก่อนที่จะดึงที่แบบอะไรก็ออกเนี่ยพอดีแคสไปได้แคสเป็นจริงๆได้ปี2โฆษณาอันนึงเพื่อนเราอ่ะจะไปแคสสำหรับโฆษณาแล้วก็ถามว่าเราอยากจะไปด้วยไหมโดยเพื่อนฝนอกเราก็ไปเป็นเพื่อนเขาพอดีงานแคสแล้วเราได้งานเพื่อนเราไม่ได้แล้วก็อยู่ดีอีก2-3 วันคือเหมือนขอกลับมาแคสอีกรอบหนึ่งแต่มันเป็นโฆษณาแบบแอบกล้องเอาไว้อะ มันดิบเงี้ย ใช่เหมือนเป็นแคนดิดก็คือครั้งที่2กลับไปก็เหมือนเขาก็นั่งคุยด้วยอยู่ในกล้องผมเอาให้เขามากเสร็จหมดละมาเซ็นเลยก็เหมือนเพิ่งได้โฆษณาไปเป็นของ Sea Breeze เป็นเหมือนเป็นยินน้ำยาล้างหน้าตอนนั้นอายุ13มันอ่ะ ใช่แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บมีคนติดต่อมาบอกว่าเฮ้ยจะมีโฆษณาของนมมะลิอยากจะให้มาเป็นเหมือนเป็นมาเป็นเอ็กซ์ตร้าไม่ได้เป็นเอ็กซ์ตร้าแต่เป็นsupport main extra main supporting actor แล้วกันนะก็เราแบบเราก็ได้มาทำโฆษณาตรงนั้น ซึ่งตอนนั้นมันได้เงินเยอะพี่จำเงินได้ปะ ไม่เยอะเพราะไม่มีใครรู้จักมันยังเป็นแบบคนใหม่น่าจะแบบไม่กี่หมื่นบาท ไม่กี่หมื่นบาทที่เยอะนะเพราะในยุคนั้นนะพี่ เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ได้ เพราะหลังจากนั้นปุ๊บเราดึงนี้ออกปุ๊บถ่ายโฆษณาของ12 plus ตอนนี้ตูมระเบิดออกมาโดยที่เราก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรเพราะเราเพิ่งไปถ่ายโฆษณามาเฉยๆใช่ไหมแต่โฆษณาเนี่ยคนพูดถึงเยอะตาโตแก้มก็ป่องขอโทษนะคะ ขอเสื้อคืนด้วยค่ะ เราเพิ่งไปถ่ายโฆษณามาเฉยๆใช่ไหมแต่โฆษณาเนี่ยคนพูดถึงเยอะด้วยแล้วการถ่ายก็จะแบบไม่ได้ตั้งใจเหมือนกับว่าไอ้ช็อตสุดท้ายที่จะเป็นเราก็ดึงเสื้อออกแล้วแบบมีการมองหน้าแบบทะลึ่งหน่อยนั่นคือ outtake นะนั่นคือแบบไม่ได้อยู่ในสคริปต์และไม่ได้เป็นการตั้งใจของการถ่ายของเราแต่ว่าน่าจะเป็น footage ที่อยู่ดีๆโผล่มาแล้วเขาตัดมาใส่ตอนท้ายแล้วจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เรา
ให้คนรู้จักเราแล้วเราจำได้ว่าเราไปงานต่างๆจะมีแบบจะเหมือนเป็น meet and greet อะไรของ 12 plus เนี่ยแล้วก็มีคนอื่นมาเต็มเลยนักแสดงเขาเล่นหนังเล่นอะไรเขาก็จะมาสัมภาษณ์แต่ละคนนี้เพิ่งทำอัลบั้มออกมาคนนี้เขาเป็นนักแสดงคนนี้เขาแบบแล้วก็มาถึงเราคุณทำอะไรบ้างเราก็แบบผมเล่นโฆษณามาเรื่องนึงแล้วคนรู้จักแค่นั้นผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกสำหรับเราเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะฝีมือหรือความสามารถหรือการเราไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเข้าใจแต่ว่าอยู่ดีๆได้มาอยู่ในจุดนี้ซึ่งคนรู้จักเราก็เหมือนเราทำยังไงก็มันพีคมากแต่จริงๆว่าพีคมากถ้าใครหาดูโฆษณาตัวนี้ของ 12 plus ตอนแรกมันคือพีคสุดๆเลยผมเนี่ยจำได้ตอนนั้นดูเชี่ยมันเป็นโฆษณาที่น่าดูไปหมดอย่างนี้มันไม่ใช่แค่ตัวพี่ด้วยนะคือตัวผู้หญิงก็น่าดูแล้วมันน่ารักอ่ะตอนนั้นมิเชลก็น่ารักมากๆว่าทุกคนกำลังอยู่ในช่วงที่แบบน่ารักมากๆแล้วตอนนั้นมันเป็นยุคที่ความรู้สึกของผมเองผมมองว่ามันเป็นยุคที่หน้าตาแบบนั้นน่ะมันเรียกว่า worldwide มันเป็นยุคแบบโคมาโลนเนี่ยมันเป็นยุคคนที่หน้ามีความคิ้วนิดนึงลูกครึ่งทั้งคู่ลูกครึ่งหมดเลยจริงๆในนั้นแหละแล้วพอเห็นคู่แบบตอนนั้นเหมือนการเป็นลูกครึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นฟิลเลสมากเหมือนกันใช่ในยุคนั้นนี่รู้สึกไหมใช่แต่ว่าเรารู้เพราะว่าเราเหมือนแบบเป็นเหมือนเป็นตัวขั้นนะเราจะมองกลับไปก็ยุคแรกๆที่เรากับเอื้อมมาทำงานเนี่ยในนิตยสารต่างๆที่เปิดดูเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นลุคแบบเรานะเราจะเหมือนแตกต่างกันนิดนึงแต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มเนี่ยก็เริ่มมาพอเจอพี่อ่ะสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างนึงที่อยากคุยด้วยผมว่าพี่มีเซนส์ของความฮิปปี้แบบที่ผมเชื่ออยู่เดี๋ยวขยายตรงนี้คือมันมีความฮิปปี้อยู่ทางเรื่องของพี่อ่ะ alternative เขาเรียกว่า alternative มันเหมือนแบบในยุคนั้นเป็นอย่างนี้แหละเสร็จกำลังจะเล่ากันต่อเนี่ยหลังจากไอโฆษณาเนี่ย12 plus เนี่ยแล้วอยู่ดีก็ปุ้มขึ้นมาเนี่ยแล้วยังไงต่อคราวนี้เราก็ลุยไปกับมันแบบ 2-3 เลยกี่ปี 3-4 ปีหลังจากนั้นนะก็มีโอกาสที่ทำงานแล้วก็ใน3-4 ปีตอนนั้นน่ะคุณพ่อเป็นผู้จัดการพ่อผู้จัดการเองใช่ไม่ทะเลาะกันไม่คุณพ่อก็ดูแลเรื่องคิวให้คุณพ่อก็เหมือนแบบรักษาเวลาเรียนไว้ไม่ให้มันมารบกวนเราก็ยังมีเหมือน school life ของเราทำงานโรงเรียนอยู่ทำงานนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วที่พี่ทุกคนรู้จักนี่หมดแล้วใช่ไม่ใช่เด็กแบบนั้นคือไปกินข้าวข้างนอกก็จะแบบเหมือนเข้าแบบมาสวนสัตว์เหมือนแบบเห็นลิงเลยเดินผ่านเขาทุกคนก็จะแบบซึ่งยุคนั้นน่ะต้องให้คนทุกคนนึกภาพมันไม่มีโซเชียลนะไม่มีกล้องคุณพ่อน่าจะเริ่มเป็นห่วงว่าดีมานด์ของเราอ่ะถ้ามันจะเปลี่ยนในเมื่อมีข่าวออกมาที่ดีหรือไม่ดีไหมใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเราก็พยายามที่ทำงานเหมือนเป็นให้มันเป็น part time work ไปแต่บางที casting หรือว่าการไปถ่ายอะไรก็ตามรายการเกมโชว์โฆษณางานต่างๆหลังเรียนหรือว่าเสาร์อาทิตย์ที่เป็นหลักหรือว่าปิดเทอมจะมีโปรเจกต์ใหญ่แต่ว่านั่นคือสเกจจูลของเราคือแปลว่าไม่ได้เลิกเรียนไปเลยยังใช้ชีวิตปกติใช่ครับแต่แค่คุณภาพชีวิตไม่ใช่แบบเดิมแล้วไม่ได้แบบเรียนเพราะการที่แบบจะไปเที่ยวกับเพื่อนนี่เริ่มยากละแล้วตอนนั้น15ด้วยภาพ15เราพูดกันตรงๆเป็นวัยแบบกำลังอยากจะแบบเพิ่งเริ่มโตอยากลองทุกอย่างใช่ก็เริ่มขับรถได้แล้วนะหัดขับรถแบบออกไปโดยที่แบบคุณพ่อคุณแม่ไปปล่อยไว้ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนไปห้างอะไรอย่างเงี้ยในยุคที่แบบกำลังจะเริ่มตรงนั้นพอดีมันเหมือนมันถูกแบบปิดตอนนี้ไม่ได้ละอะไรที่ทำไงเราก็เหมือนเริ่มเป็นคนที่อยากอยู่บ้านมากขึ้นอยากอยู่ในสถานที่ที่เราไม่ต้องไปเป็นห่วงเราไม่ได้ไปเจอคนซึ่งเราไม่ได้รังเกียจคนแต่เราแค่อยากเราต้องการเพียงมันก็ได้ใช่อยากจะไม่มีไอ้ anxiety ของเนี่ยไอ้432เนี่ยแค่นั้นแหละเราไม่ต้องอะไรเรารู้ว่าถ้าจะไปเจอตรงนั้นน่ะขอมันเป็นงานแล้วกันขอไม่มีรายได้เข้ามาคนจ้างเราเพื่อให้เราไปรู้สึกอย่างนั้นได้แต่ว่าไปฟรีๆไม่เอาดีกว่าแล้วมันไม่สูญเสียช่วงเวลาวัยรุ่นไปครับความเป็นเด็กของพี่มันหายไปไม่เพราะว่ามันไม่กี่ปีนี่คนจะถามเลยบ่อยว่าทำไมอยู่ดีๆแบบอยู่ในจุดที่สูงสุดก็อยู่ดีทำไม16เนี่ยหายไปเลยแบบทิ้งไปเลยก็เราไปเรียนไอ้ทัมมิ่งนี้ไงอยากรู้ว่าไอ้ทัมมิ่งตอนเนี้ยโอเค13-14-15เราก็เหมือนไม่เป็นไรเราเดียวไปเราเรียนอยู่บ้างเรารู้อยู่แล้วว่าเราน่าจะไปเรียนที่ต่างประเทศสำหรับซึ่งตอนนั้นรู้อยู่แล้ว
เรามีความคิด อะไรตรงนี้มันหวือหวานะตอนนั้นผมถามหน่อยพี่คิดว่ารายได้ของตอนที่พี่หลังจาก12 plus พี่ปีหนึ่งเท่าไหร่3 ล้าน 4 ล้านต่อปี ตอนนั้นโฆษณาตัวหนึ่งมันได้ประมาณหลักแสนมากเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งตอนที่เรากลายเป็นคนที่แบบนักแสดงที่ได้โฆษณาค่าตัวแพงที่สุดในประเทศใช่ไหมก็อยู่ประมาณ1.2 ล้าน 1.5 ต่อโฆษณาถ้าพูดถึงแบบแล้วช่วงพีกๆอะไอช่วง12 plus ไปแล้วปุ้มเนี้ยตอนนั้นปีนึงไปเท่าไหร่ถึง10 ล้านไม่ถึงถ้าเราไม่ได้ทำงานเยอะขนาดนั้นส่วนมากปีนึงอ่ะถ่ายโฆษณาตัว2ตัวแล้วที่เหลือก็จะเป็นการถ่ายแบบเกมโชว์ต่างๆซึ่งอันนั้นไม่ได้เงินเยอะเท่าไหร่ใช่ถ้าย้อนกลับไปยุคนั้นอ่ะไอ12 plus เป็นต้นไปแล้วนะครับพอมันดังเบอร์นั้นแล้วกับรายได้ที่มีกับที่วันที่พี่ต้องแลกชีวิตความเป็นเด็กของพี่อ่ะไปทำงานแล้วไปไหนก็มีคนชี้ทุกคนรู้จักเจมส์ทนมีรูปแปะทุกที่ไปเลยพี่ว่ามันคุ้มป่ะสำหรับตัวเราแล้วนิสัยของเราคุ้มตลอดประสบการณ์ตรงนั้นนะเพราะว่าไอ้สิ่งตรงนั้นน่ะพอมาถึงทุกวันนี้อาจารย์ที่เราจะไปให้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นน่ะเรามีตังค์เยอะแค่ไหนก็ไปซื้อไม่ได้ใช่ไหมมันจะไม่เกิดขึ้นจริงในวัยเนี้ยมันไม่เกิดขึ้นแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหมมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นอีกแล้วด้วยแบบเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นแล้วก็เทรนด์ที่มีอยู่มันก็เป็นประสบการณ์เราที่เราคิดว่าดีหลายคนจะบอกว่าการทำงานของเราอ่ะยิ่งพอมาเป็นนักดนตรีศิลปินที่ทำเพลงมันจะกลับกันกับทุกคนจะเริ่มทำงานแล้วก็ทำไปทำมาแล้วก็แบบเขาจะหวังว่าพอเขาทำไปนานๆเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงมีออกดังมาเป็นแบบสิ่งตอบแทนในขั้นตอนสุดท้ายเรากะบอกว่าเราดังตอนที่เราไม่มีฝีมือไม่มีความรู้อะไรเลยเอาความดังมาให้อ่อนเลยเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เราค่อยมาแบบแล้วก็การที่เรามาสร้างเงินอื่นเนี่ยเราไม่ค่อยได้มองตรงนั้นละเพื่อให้เป็นแบบเป็นโกของเรางานที่เราทำไม่ได้ทำเพื่อที่จะแบบอยากจะดังเฮ้ยตรงนั้นเราผ่านแล้วครับเราได้ประสบการณ์ตรงนั้นเต็มที่แล้วความดังเนี่ยดังแบบไอ้นั่นเราพอละที่เหลือเนี่ยเราแค่ต้องการให้คนเข้าใจแล้วก็ชอบไอ้เนี่ยไอ้คำว่าพออ่ะพี่ไปพอยังไงเพราะว่าสุดท้ายอ่ะทุกคนมันโหยหาความดังในยุคนั้นแล้วมันคือโลกแฟนตาซีใช่แล้วยุคนั้นด้วยมันแฟนตาซีกว่านี้อีกตรงที่ว่าวันนี้ตัวละครเยอะโอ้ใช้คำว่าดารานักแสดงเนี่ยตอนนี้มันเป็นแผลอย่างเงี้ยแต่เพื่อนบอกไม่มีทางเลยที่สมมติว่าไปถามคนที่บ้านเนี้ยรู้จักป่ะหลายคนบอกเฮ้ยคนดังมากเขาไม่รู้จักแต่ในยุคนั้นน่ะไม่มีใครไม่รู้จักเจมส์บอนพลเพราะว่าเหมือนถูกเลือกเนี่ยที่บอกคนเขาเลือกมาว่าเนี่ยนี่คือคนที่เราต้องการให้เป็นผู้นำหรือว่าคนที่รู้จักใช่ไหมสมัยนี้มันแบบไม่มีใครจะมาปิดปากตรงนั้นแล้วถ้าเราจะดังมันอัลกอริทึมมันจะเป็นตัวที่เลือกต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบฝั่งทาง TikTok หรือว่า YouTube หรืออะไรก็ตามนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่อยู่ดีๆคนรู้จักเยอะนั่นคือความดังของเราความดังของเรามาจากอะไรก็ไม่มีลิมิตเหมือนกันบางคนเล่นตลกบางคนแบบเต้นเก่งบางคนมีความสามารถในการพูดการล้อเลียนคนอะไรเงี้ยมันไม่มีหนึ่ง pathway ละที่จะเลือกว่าคนนี้อาจจะมีชื่อเสียงมันแล้วแต่ว่าคนต้องการอะไรแล้วสมัยนี้คนดังแบบเร็วมากบางทีแบบต้องอยู่ดีอีก2 วันหายไปเลยอีกกันใช่ไหมแต่ว่าเราหันแล้วเรามองแบบเทรนด์ของมันเนี่ยอย่างศิลปินที่เกิดที่โตมาหรือว่าถูกที่ระเบิดขึ้นมาในยุคนั้นเขามีเหมือน staying power นิดหนึ่งเพราะสมัยนี้มันเป็นสิ่งที่ยากใช่ไหมจะมีใครที่แบบดังอย่างไมเคิลแจ็คสันในยุคนี้ได้หรือเปล่าเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับสมัยนู้นเป็นยุคนั้นความดังในกระจุกทุกคนรวมมือกันโปรโมทเอกชื่อ 2-3 ชื่อเนี่ยใช่ไหมทั้งหนังสือพิมพ์รายการทุกรายการแบรนด์ทุกแบรนด์จะพูดถึงแค่ 2-3 ชื่อสมัยนี้ชื่อที่เราพูดถึงที่เป็นแผงเนี่ยเป็นพันคนเลยแล้วก็แต่ละคนก็พยายามที่จะโปรโมทแต่ว่ามันหนูฟูไปหมดใช่ไหมทุกคนจะมีแบบมี voice ของตัวเองใช่คนไทยที่หล่อมากใช่เจมส์บอนก็จะเป็นลูกครึ่งที่หล่อมากแปลกหน่อยแล้วก็รู้เปล่าจับต้องยากนิดนึงสำหรับผมนะแบบเข้าถึงยากไม่รู้ว่าเขายังไงเพราะเขาไม่ได้ออกไปพูดอะไรกับใครเยอะไม่ได้มีงานเยอะแต่ทุกคนเฝ้าดูว่าพี่แม่งหล่อจังวะอะไรอย่างเงี้ยมันคือการขายหน้าตาล้วนๆเลย100%นั่นคือแบบยอมรับเลยสุดๆของการขายหน้าตาเพราะเราจะรู้สึกว่ามันจะเป็นยุคที่คนแบบ
แทนที่เขาจะเข้าไปเช็คในโซเชียลของเราเขาจะไปซื้อแบบรูปเล็กๆตามที่มาบุกฟองแหละใช่ไหมเขาจะขายแบบแล้วเขาก็จะคลิปมาจากหนังนิตยสารต่างๆที่เราไปถ่ายคนก็จะ collect กันเนี่ยแล้วทุกคนก็จะรู้ว่าเราหน้าตาเป็นยังไงไม่มีใครรู้ว่าเราพูดออกมาเสียงจะเป็นยังไงแล้วไม่มีใครรู้ว่านิสัยของเราเป็นยังไงเพราะว่ามันจบที่รูปเนี่ยเขาก็จะแบบแล้วเขาก็จะจินตนาการไปเองว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยน่าจะแบบพูดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้แล้วก็เขาคงแบบชอบกินอาหารแบบนี้นะเวลาว่างเขาก็จะเนี่ยบ้านก็จะเป็นแบบนี้ก็แต่งตัวเหมือน ก็จะมีการสัมภาษณ์หนังสือไงว่าเจมอนคนชอบกินอะไรดูนั่นแล้วทุกคนก็จะจินตนาการใช่แล้วทุกอย่างเป็นการจินตนาการไปหมดจนแบบพอเขามาเริ่มเห็นภาพเคลื่อนไหวการสัมภาษณ์ของเราเขาก็จะแบบมันจะเริ่มมีเหมือนเป็น bias ที่มันเริ่มชนกันนะว่าอีกเด็กคนนี้มันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคิดเอาไว้นะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแปลกเขาไม่รู้จักเราเลยเขาคิดว่าเราเป็นคนแบบนู้นแต่จริงๆเราเป็นคนแบบนี้เราไปไหนก็จะมีความแบบเนี่ยผิดพลาดเพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาก่อนมันเกิดขึ้นจากภาพนิ่งแล้วการจินตนาการของโคตรในภาพมีหรอกแบบเนี้ยมีหรอกเนาะที่จะแบบมานั่งคุยกันไม่มีรถในยุคนั้นแบบภาษาเราก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งลำบากเลยแบบสัมภาษณ์ปุ๊บสิ่งที่ออกไปนี่คือแบบเพี้ยนไปหมดเราก็แบบเราตอบก็บางทีเราก็แบบเราก็ได้ตอบแบบหรือว่าเราตอบแบบนั้นหรือว่าเราพูดไปแล้วเขาเข้าใจแบบนี้แล้วเขาก็ไปเขียนเขาแบบไปช่วยเราเขียนแต่ว่ามันก็ผิดซึ่งรู้เปล่าว่าตอนแรกผมเจอพี่ผมแค่กูต้องคุยกับเขาภาษาอะไรวะเพราะภาพจำเนี่ยพี่พูดภาษาไทยไม่ได้แข็งแรงใช่ก็เลยแบบเราจำแค่ตรงนั้นไงแล้วก็ไม่ได้คือเห็นพี่จากเนื้องานของดนตรีกับสิ่งที่พี่ทำแต่มันก็ไม่ได้รู้จักลึกไปกว่านั้นแต่ว่าจะพูดถึงไอ้ผลงานดนตรีเนี่ยนี่คือแบบ rebranding ของผมแล้วที่เราต้องมาทำแบบเราใช้เวลาสักพักหนึ่งตั้งแต่ปีแบบ2000ปีเนี่ยก่อนจะเข้าเนี้ยผมขอยิงอยู่ตรงนั้นอีกแบบนึงเพราะไอ้จังหวะเนี้ยสำหรับผมมันเป็นเรื่องใหญ่มากที่ผมเรียกว่าเวฮิปปี้ผมเรียกว่าฮิปปี้แล้วกันเนี่ยเพื่อผมคือการตัดสินใจที่อิสระเพราะมันมากนะพี่ที่แบบจุดนั้นจะดังได้แบบนั้นนะต้องยุคนั้นก่อนว่าคนที่ดังในยุคนั้นใกล้ๆพี่เนี่ยสมมติเรานับผมก็เลยอยากรู้ว่าพอวันที่พี่ดังอย่างนั้นเนี่ยการเที่ยวคืนการกินเหล้าในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่คนไม่มีมือถือจะถ่ายคุณอยู่แล้วผับเนี่ยคุณเข้ากี่โมงก็ได้คุณออกกี่โมงก็ได้ถูกไหมตอนนั้นพอ15ที่ดังปุ้มมาที่เราคุยกันอ่ะพี่กลับไปใช้ชีวิตในโรงเรียนอ่ะมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วคราวนี้ไอ้สิ่งเหล่านี้ฟังปาร์ตี้อยากลองอยากใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นขับรถไปเที่ยวเมาที่ได้ทำเนี่ยมีแต่ว่าน่าจะมาหลังนั้นนิดนึงแต่คือช่วงปีนั้นอย่างแล้วเราตอนนั้นพี่เริ่มนิสัยไม่ดีป่ะพี่รู้สึกว่าตัวเองนิสัยไม่ดีป่ะไอ้โทมันดักผมมีความแบบสตาร์ซินโดรมอะไรอย่างงี้ไหมไม่มีไม่ถึงกับไม่ได้ไม่มีตรงนั้นแต่ว่าเราจะเริ่มรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เขาไม่เข้าใจเรายิ่งอยากจะพุชตรงนั้นเราอยากจะเรเบลมากขึ้นนะคนแบบเขาน่าจะฟังเพลงหวานๆฟังเพลงพ็อปเราก็แบบเฮ้ย no เราชอบเพลงแบบจะฟังพังกับเมทัลใช่ไหมคือยุคนั้นไม่มีคนไทยเอางี้น้อยมากเพราะว่าเขาเห็นพี่จาก12 plus เขาต้องคิดว่าพี่ต้องแบบอย่างมากก็ป๊อปล็อกแล้ววะใช่แต่ว่ากระโดดไปเลยไงเรามาจาก alternative lifestyle เลยแบบอยู่กับจริงๆเราเป็นเพื่อนกับโจยบอยใช่ไหมเล่นกีฬาแบบเล่นพวก extreme sport แบบเป็น skater kids พวก skater culture มันจะเป็นค่อนข้างแบบ anti culture นิดนึงความแบบนะเป็นเด็กซนๆกันผมก็มาค้นพบว่าผมแบบมีความชอบหลายๆอย่างคล้ายที่อยู่แล้วแต่จริงๆตอนนั้นผมก็ชอบสเก็ตบอร์ดนะคือยุคนั้นมันเหมือนมันพานไปด้วยนะผมนี่ใส่แบบว่าชุดสเก็ตบอร์ดออกมาแล้วมันเป็นแฟชั่นที่ต้องใส่แฟชั่นจากกระเดียวยาวใช่อยากแล้วเรารู้สึกว่าเท่ยุคนั้นเรารู้สึกว่าเข้าใจแต่ผมเล่นสเก็ตบอร์ดได้เก่งผมไปเล่นโรลเลอร์เบลดเก่งโอเคกว่าแต่ว่าไม่ได้เก่งแบบไอ้สิ่งคือไม่เก่งอะไรชัดๆขนาดนั้นแหละเป็นเด็กแบบแล้วได้เล่นใช่ตอนนั้นมันเป็นฟูลมันเป็นเหมือนทั้ง culture เลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ b-boy break dancing skateboarding hip hop กำลังเพิ่งเข้ามานะจะมี hip hop มันเพิ่งเข้ามา hip hop มันเริ่ม pop มากๆมันมี Criss Cross ที่เป็นเด็กใช่ไหมใส่กางเกงกับหลังนะ jump ได้ไหมก็ไม่เกี่ยว jump ไม่รู้จักนะแล้วก็จะมีแบบNC Hammer นะยุคนั้นน่ะเพิ่งเข้ามาแล้วแบบโอเคในการเป็น pop music แล้วตอนนั้นมันมี MTV มี Channel V ใช่ซึ่งเพลงนั้นอาจจะเป็นตัวนำเลย
เทรนด์ของดนตรีเพราะมันบังคับฟังด้วยแหละยุคนั้นอ่ะผมว่ามันแบบว่า คือวงการเพลงหรือวงการบันเทิงไทยเอาแค่ไทยก่อนนะเรามีค่ายอยู่นิดเดียว2 สาขาเปิดบนเราเลยผูกพันมากกับเพลงนั้นๆใช่แม้กระทั่งฝั่งเมืองนอกเพลงที่จะเข้ามาในไทยอ่ะถ้าต้องไปขนขวายหาเนี่ยนะมันก็จะมีอยู่ไม่เยอะก็รู้จักที่หรือว่าใครที่ได้เดินทางไปต่างประเทศนี่จะซื้อแผ่นเสียงกลับมาพอกลับมาปุ๊บก็จะมาหัดเล่นแล้วก็แบบเริ่มดึงอินสปิเรชันจากตรงนี้ละคือมาปรับปรุงแล้วทำของตัวเองมันก็เป็นวิธีเดียวที่จะได้อินสปิเรชันจากสิ่งพวกนั้นกลับมาแต่ว่าพอหลังๆพอมันเริ่มแบบดึงเยอะเกินไปยังเรื่องอุตสาหกรรมมาเนาะใช่เหมือนกันในวิธีการทำเพลงเราก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยว่าแบบสำหรับคนที่ฝึกใหม่หัดต้องกลับไปดูกลับไปฟังให้เยอะแล้วก็พยายามเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำมาเขาทำอะไรมาบ้างเพราะถ้าเราไม่ไปใช้ reference ตรงนี้ไอคนที่คิดว่าเขาทำสิ่งที่ใหม่ส่วนมากจะไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำคนทำมาแล้วใช่ไหมนั่นแหละคือปัญหาของแบบการที่ไม่ไปสนใน history ที่มีเขาก็จะทำอะไรขึ้นมาแล้วโอ้นี่ fresh มากซึ่งจริงๆมันก็เพราะจากสิ่งที่เสพมานั่นแหละจริงๆมันคือสิ่งที่เสพมาหมดแล้วมันวิธีการ combine remix ของเราใช่ไหมเราเสพยิ่งเยอะเนี่ยการ remix มันจะเริ่มแบบละเอียดละมันดีกับ0.1% จากตรงนี้ 0.1% จากตรงนั้นเข้ามารวมเป็นของเราดูดิพี่โคตรเท่เลยโคตรเท่กลับไปตอน15ใหม่เดี๋ยวต่อทีมีสาวยังได้มีสาวยังครั้งแรกเริ่มมีแบบมีแฟนที่อยู่ที่โรงเรียนบ้างแต่ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เดทแบบนั้นก็คือกุ๊กกิ๊กปั๊ปปี้เลิฟแสดงว่าก็ยังคีปความเฟรชของตัวเองได้อยู่นะกับในความดังตอนนั้นทุกคนอยากเป็นหนุ่มไปหมดแล้วใช่คือพี่ก็ยังไม่ได้แบบคือเป็นคนแอคทิวิตี้มากกว่าจริงๆเราก็อยากนะเราก็อยากที่จะแบบอยู่ในเหมือนแต่เราก็ไม่ได้รีบเหมือนก็ไม่รู้ทำไมครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แบบ environment ของเราเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้อยากที่จะแบบรีบไปเมาไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเหมือนกับเราได้สัมผัสมาแล้วคุณพ่อคุณแม่จะแบบเมื่อก่อนคุณพ่อแม่สูบบุหรี่เยอะแล้วก็แบบมีปาร์ตี้อยู่เรื่อยๆแล้วเราก็จะแบบผมไม่ใช่เรื่องแปลกกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันมีบางอย่างที่เราไม่ได้ชอบด้วยซ้ำเราก็เลยไม่ค่อยสนใจตรงนั้นเท่าไหร่อย่างบางทีการออกไปเที่ยวเพื่อที่แบบไปหา attention เป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็ attention มันมีเยอะอยู่แล้วไม่ต้องออกไปเที่ยวด้วยซ้ำแค่ออกไปแบบไปซื้อ McDonald's กลับมาก็แบบเป็นปัญหาแล้ว attention มันเยอะไปหน่อยละใช่ไหมการถูกสนใจมันเยอะต้องเข้าใจว่าเดิมที่เราคุณไปเที่ยวกลางคืนเนาะแต่ต้องแต่งตัวคุณออกไปคุณต้องการให้สนใจไม่ว่าจะมาแน่นอนใช่คือพี่คือแบบกูถูกสนใจจนครับขออะไรไปหมดแล้วเขาแบบเงียบๆได้ไหมเราก็จะมีเพื่อนที่แบบสนิทอยู่ที่เขารู้จักเราก่อนที่เราเข้าวงการซึ่งเขาก็มองเราเป็นเราเหมือนไอ้เด็กคนนี้ที่เรียนมาด้วยกันแล้วเข้ามาในตัวพี่นะที่มองตัวเองเหมือนปกติปะพอจับตุ้มแล้วปกติเพราะเรารู้อย่างที่บอกเรารู้ว่าความดังเนี่ยมันไม่ได้มาจากอะไรเลยมึงคิดได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยอายุแค่นั้นเองใช่เพราะเราจะรู้สึกว่าแบบถ้าเราเพอร์ฟอร์มเราได้ทำอะไรขึ้นมาเราเริ่มเข้าใจนี่แหละว่าแบบมันควรจะมี effort แล้วมันมี reward ใช่ไหมการที่แบบเราได้สร้างอะไรที่มีประโยชน์แล้วก็คนเขาจะ reward เราตรงนี้มันเกิดขึ้นตอนที่เราไปออกรายการแล้วก็เหมือนกับมีแขกรับเชิญคนอื่นแล้วทุกคนก็แบบทำอะไรมาแล้วนะแบบเป็นนักร้องที่แบบมีความสามารถขายอัลบั้มร้านตลับนักแสดงในหนังก็คือเขาก็จะมาถึงตัวเราก็จะรู้สึกแบบกูทำอะไรวะไม่ได้ทำอะไรมาเลยคุณทำอะไรรูปผลงานไม่ได้ผมมีโฆษณาอยู่2เรื่องอันนึงเป็นเอ็กซ์ตร้าที่โฆษณาไม่ได้ออกก็อีกอันนึงเป็น12 plus ครับแค่นั้นเลยแล้วช่วงนี้มีอย่างอื่นแล้วก็ไม่มีครับผมมีแค่นี้เลยถ่ายโฆษณามา2เรื่อง3เรื่องอันนึงเป็นแบบเป็นแคนดิดอันนึงเป็นเอ็กซ์ตร้านึงระเบิดขึ้นมาก็แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบนั่นคือที่เขาพูดถึงเนี่ยคือตัวเราเหรอโฆษณาดังสินค้าอาจจะขายดีแต่เราแค่ถูกจ้างมาเพื่อจะมาแสดงในตัวนี้เราไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเราไม่ได้นี่เป็นความรู้สึกของเรานะ
เราก็เลยแบบอยากจะสร้างอะไรที่มันเป็นของเราเอง พอความคิดแบบนี้มันเป็นตอนเด็กนี่ผมว่าก็แปลกแล้วนะ แต่ เพราะส่วนมากมันจะน้ำหนักส่วนก็ผมว่าถ้าเป็นเด็กอยากสนุกก่อนอยากลองวัยรุ่นดีกว่าเรียกว่าดิเพราะตอนนั้น15เนี่ยผมว่าเด็กสมัยนี้มันแปลก15ตอนนั้นมัน แต่มันมีช่วงที่เป็นแบบนั้นก็คือ มองกลับมันว่าแบบงานของเราเนี่ยมันมาจำกัดประสบการณ์ของเรา มันมาบีบเราไว้เพราะเราอยากจะออกไปเล่นอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปนี่ก็เหมือนกับไปไม่ได้ด้วยนะแล้วก็ไองานนี่มันเราไม่เคยชอบเลยเพราะว่ามันไม่ให้เราออกไปหาประสบการณ์พวกนี้ได้มันจำกัดอยู่นิดนึงมันบล็อกเราไว้อะ คือไม่ให้คือหนึ่งออกไปก็มีคนสนใจเยอะมันทำให้เราทำอะไรแบบปกติไม่ได้ไอ้พวกเซนซีบอกด้วยก็เพื่อนไม่ได้ ใช่ว่าให้เข้าไปเที่ยวที่นี่กันนะเราจะแบบไปโอเวอร์ไนท์ไปพักเราไปงานจู่เขาจะแบบเป็นห่วงนิดนึงมากกว่าเราไม่รู้เขาเป็นห่วงจะเป็นห่วงอย่างนี้อยู่แล้วด้วยวัยหรือว่าเป็นห่วงก็ด้วยวัยแล้วก็ มีชื่อเสียงด้วย มีชื่อเสียงด้วย แต่ยุคนั้นก็ดาราก็จะมีเรื่องแบบนี้เยอะอยู่แล้วด้วยใช่ต้องมีเขาเรียกผู้ติดตามหรือว่าแบบเป็นผู้ช่วยแล้วตามไปเราก็จะรู้สึกว่าแค่แปลกๆจะเห็นว่าเราไม่เคยมีแบบ entourage ของเราไม่มีเข้ามาแบบจะมีคนมากี่คนเดียวสิครับเจอเรามาเราก็มาคนเดียวใช่ไหมมีไม่ได้กับทีมาดูแล2-3ใช่ไม่มีเราจะไม่เคยมีอันที่ก็ไม่ได้มีสตาร์ซินโดรมขนาดนั้นไม่ได้มีความแบบฉันคือดาราฉันคือคนดังเลยอ่ะไม่แต่มีดีเทลการทำงานไหมเวลาแบบเฮ้ยงานแบบนี้เราไม่โอเคมีก็คือเป็นคนมีดีเทลในการทำงานมีรายละเอียดในการทำงานใช่นั่นมันเกี่ยวกับแบบความรู้สึกล้วนๆเลยว่าแบบมันไม่สอนไม่มองหรออายุแค่นี้จะมาเรียกแบบเขาเรียกว่าเราแบบจำได้เลยว่าแบบโอ้คนนี้โคตรติดอ่ะแค่นั้นเลยจำได้ว่าคนนี้โอ้เขาแบบเขาอาร์ติสต์เกินไปเปล่ามันจะเป็นเนกาทีฟไปนะว่าแบบคนนี้เขาเลือกมากก็จะมีความคิดเห็นเยอะสำหรับคนที่ทำงานในวงการแบบนั้นน่ะไม่ควรที่จะมีความคิดเห็นเลยใช่ไหมเขาเหมือนแบบคนด้านนอกไม่เข้าใจว่าคนนี้เขามีคาแรคเตอร์แต่ว่าถ้าพูดถึงฝั่งทางวงการคนผู้ผลิตภาพยนตร์หรือว่าเอเจนซี่casting agency ต่างๆเขาต้องการให้เราเป็นแบบเป็น plain shell เพื่อที่จะแบบส่งอะไรก็ได้ใส่อะไรก็ได้ว่าเราก็หล่อไงก็หล่อก็นี่ไงก็นี่ไงแต่ว่าพอหล่อแล้วแบบมีความคิดเห็นมาเนี่ยเขาก็จะแบบวันนี้เขาทำงานคนนี้ยากหรือเปล่าซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นนะสมมติตอนนี้ผมมีเด็กอายุ15ที่ชื่อเจมนทนก็ทำทุกอย่างเขาไม่อยู่ Beyond Cloud ผมรู้สึกว่าเจ๋งโคตรถ้าสมมติว่าเด็กที่มีหน้าตาแบบนั้นไม่ต้องนัดทรงผมก็ได้ทรงอะไรก็ได้มาแต่คือมี thinking แบบนั้นมีความคิดแบบนั้นมีความชอบแบบนั้นผมเนี่ยสมัยเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ได้เห็นตัวตนจริงๆแต่ว่าเขาก็จะบางทีเราจะแบบเฮ้ยเนี่ยมีบทอย่างนี้ให้นะเขาจะแบบโนไม่เอาซึ่งมันดีนะแล้วก็รู้สึกแบบว่าต้องคุยกันมีช่วงที่ทำงานไม่เอาปีนี้ไม่อยากทำอย่างเงี้ยดีนี่เป็นเนี่ยเป็นซีรีส์ปีละเรื่องเนี่ยพี่นะไม่ผมรู้สึกว่ามันต้องเต็มใจกันใช่เข้าใจแต่คุณพ่อเนี่ยเข้าใจเราจะแบบช่วงดีนะที่พ่อเข้าใจไม่ก็อยากเขาก็โอเคแล้วเขาเก็บตังค์ให้ดีฮะเขาไม่ต้องเก็บเงินพี่เลยอ่ะโหพ่อโคตรดีอ่ะใช่ก็คือพอเราไปเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศก็คือแบบมันถูกจ่ายไปหมดแล้วเพราะเราก็เซฟมาก็คือเหมือนเรียนฟรีอ่ะใช่ไหมไม่ได้เรียนฟรีหรอกแต่ว่าเก็บมาแล้วก็ช่วงนั้นก็เบรกปุ๊บกลับมาทำงานช่วงซัมเมอร์ถ่ายละครออกรายการก็เอาเงินเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตที่นู่นเพื่อเป็นเซฟวิ่งแต่ว่าพอเรียนจบเนี่ยถือว่าแบบโอเคทุกอย่าง paid for แล้วมีเซฟวิ่งมีอะไรก็เหมือนเลิกเล่นไปเลยเพราะมันไม่มีประโยชน์ที่จะไปเล่นแล้วมันไม่มีการที่จะแบบที่เราต้องอ่านข่าวอ่ะพี่สัมภาษณ์แบบนี้นะแต่ผมไม่เชื่อบ้าหัวคิดแค่นี้เลยวะไม่หรอกว่ามันมีส่วนของโฟกัสด้วยถ้าเราเข้าใจว่าแบบบางทีอ่ะเราต้องเลือกว่าเราอยากจะทำอะไรเรารู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำมันไม่ง่ายคนก็จะแบบแล้วก็ตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเวลาว่างทำอะไรส่วนมากเราเริ่มรู้ว่าแบบเราอยากจะเรียนจบให้เร็วเพื่อที่จะเริ่มทำงานให้เร็วเพื่อจะได้ประสบการณ์ที่จะเก็บมาเพื่อที่จะสร้างงานของตัวเองเพราะว่าไม่อยากทำงานที่ขายหน้าตาอย่างเดียวย้อนใช่แล้วก็เรารู้ว่าเราไม่อยากจะทำงานที่แบบเป็น 9 to 5 ทั่วไปเราก็เริ่มแบบเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราแล้วว่าโอเคอาจจะต้อง minimize cost of living เพราะการที่จะมาเป็นแบบตอนแรกไม่รู้ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าจะทำงานตรงกันเริ่มยากแล้วในยุคนั้นมันอยู่แบบอันนี้เลยว่า Napster ออกมาดิจิทัลออกมาละเซลล์ของซีดีเริ่มแบบตกทุกคนเริ่มแบบแย่ละทุกเริ่มโหลดวินแอมแล้วตอนนั้นใช่วินแอมอย่างเดียวเลยใช่ไหม LimeWire File Sharing ก่อนที่เราไปต่างประเทศเนี่ยเรายังวัยนี้ก็ใช่ไป15-16ใช่เราช่วงพีค
เราถือว่าก่อนที่ไปเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญคือเราไม่เซ็นสัญญาถ่ายหนังเรื่องหนึ่งแล้วทำอัลบั้มชุดนี้ก่อนไป กับใครแล้วตอนนั้น หนังเนี่ยกับสหมงคลนะแล้วก็อัลบั้มเนี่ยกับ Polygram นะ Polygram นี่เขาได้ติดต่อเรามาจริงๆมีเรื่องเรามี อยากจะถ่ายเป็นเอพิโซดของไอ้ YouTube ของตัวเองแต่มาพูดถึงตรงนี้ก่อนเราเคยเข้าไปคุยกับฝั่งทาง Grammy อยู่ทีนึงเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเมื่อก่อนเป็นนักดนตรีก็มีเพื่อนๆที่ทำงานอยู่ในวงการอยู่แล้วก็ได้เข้าไปคุยกับฝั่งทาง Grammy เหมือนกับเขาเห็นว่าเรามีชื่อเสียงละเป็นคนที่เขาก็อยากจะให้เราเข้ามาแล้วเหมือนมาถามดูว่าอยากจะ join เหมือนเป็น boy group ด้วยเหรอตอนแรกเราไม่รู้เป็น boy group หรือเปล่าแต่ว่าเข้าไปคุยแล้วเขาบอกว่าเนี่ยโปรเจกต์ก็มีโปรเจกต์นึงอยากจะให้เรามาเป็นหนึ่งส่วนในกลุ่มนี้จะมีอยู่4คนหรือ5คนแล้วเขาออกมาไหมแกออกมาว งอะไรอ่ะ UHT ตอน UHT เราเกือบ UHT เกือบกลายเป็น JUHT ไปแล้วครับเหมือนคุณพ่อก็ได้ถามว่าคนอื่นนี่มีใครบ้างเขาบอกอ๋อเป็นunknown หมดเลยเราอยากจะทำงานตรงด้านนั้นแต่อยากจะเป็นโซโล่อาร์ติสต์มากกว่าก็เลยปฏิเสธตรงนั้นไปแล้วก็อีกไม่กี่เดือนเนี่ยคือ12 เดือนวงนี้ก็ได้ออกมาเราก็เลยไปคุยกับฝั่งทาง Polygram เขาให้ดีลของเราดีกว่าเราก็เลยไปทำกับเขาแทนก็ตอนนั้นเรียกว่าติดแล้วล่ะถูกไหมฉากเริ่มเนี่ยเอานี่โคตรละแบบเริ่มจริงๆเลยอะแต่ว่าก่อนที่เราทำตรงนั้นเราเซ็นสัญญาทุกอย่างแล้วเราบอกว่าเนี่ยเราจะไปเรียนที่ต่างประเทศก่อนไปเรียนประจำปีนึงเซ็นก่อนนะบอกเขาว่าเดี๋ยวจะไปเขารับได้ไหมใช่เขาบอกไม่เป็นไรไปได้เลยขอให้แบบแค่กลับมาสัญญาที่จะกลับมาเราก็ไปเรียน1 ปีเหมือนเป็นโรงเรียนประจำไฮสคูลมอเมกา6ที่อเมริกาตอนนี้แหละเราออกไปเริ่มรู้สึกว่าอ๋อนี่คือแบบอิสระฟรีดัมจริงๆว่าแบบออกจากบ้านด้วยที่อยู่ในประจำด้วยแล้วแบบไม่มีใครรู้จักเราอันนี้คือคีย์หลักปะการที่นี่ใครรู้จักคีย์หลักเพราะว่าพอไม่มีใครรู้จักแล้วเนี่ยเราสร้างคาแรคเตอร์ใหม่ได้ละจากศูนย์เราอยากจะเป็นใครก็ตามเราสร้างได้ตอนนี้เลยเราแค่ต้องเริ่มอธิบายให้คนเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบใช่ไหมแทนที่ว่าจะมาจากแบบคาแรคเตอร์ที่เรามีอยู่แล้วมันมีสิ่งที่มารบกวนคือแบบไอ้ภาพนิ่งเนี่ยที่มันมา distract แล้วก็แบบเปลี่ยนจินตนาการของคนตอนเนี้ยคนที่เรารู้จักแล้วได้เจอเนี่ยเราเริ่มสร้างคาแรคเตอร์ที่เราต้องการให้คนเข้าใจเราละย้อนกลับไปนิดนึงที่ผมนะอยากจะสนใจคือว่าพูดถึงเรื่องความหน้าตาดีเนาะนั่นแหละทุกคนจินตนาการเจมนทนเฉพาะในประเทศไทยครับคือไอดอลของคำว่าหล่อเท่เก๋ความฝันของคนเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วพี่ไม่ได้ใช้ความหล่อนั้นในการแบบ enjoy ในส่วนของแบบสาวๆก็มีแต่ว่าส่วนมากมันจะมีเกิดจากอะไรหมายถึงว่าคนชอบเราเยอะอยู่แล้วด้วยใช่แต่ว่าเราจะเป็นคนที่แบบบางทีดูไม่ออกด้วยในวัยในยุคนั้นนะเราจะเป็นคนที่เหมือนawareนิดนึงว่าเหมือนหรือว่าฝั่งทางคุณพ่อคุณแม่อาจจะมาแบบอธิบายว่าให้ระวังคนเข้ามาหลอกเราเนี่ยมันมีการbrainwash กันเอียวอนมาอยู่ใช่เหมือนการมาแบบ protect เรานิดนึงว่าแบบให้ต้องระวังนะผู้หญิงก็จะแบบเขาหลายคนก็จะอาจจะมาหลอกเรานะแล้วก็แบบหลอกยังไงหลอกไปว่าอะไรแล้วก็พยายามจะหาโอกาสที่จะจริงๆส่วนมากแฟนยุคนั้นจะเป็นคนที่เราเรียนมาด้วยกันหรือว่ารู้จักกันที่แบบสนิทกันหน่อยก่อนที่เรามีชื่อเสียงไอ้กลุ่มใหญ่ที่แบบมาเป็นแฟนเนี่ยส่วนมากตรงนี้ผมจะมองไม่ค่อยออกเพราะเราใช้เวลากับเขานานไม่พอที่จะเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจากเราแล้วเขาจะมองเราไม่เหมือนกับคนอื่นๆละที่เราเหมือนเราเป็นคนที่จะ attract กับคนที่เขาชอบเราแต่ว่าไม่ได้ชอบเราในแบบเป็น crazy fan แบบนั้นไม่ได้ชอบแบบจินตนาการใช่เขาเข้าใจเราแล้วเหมือนคุยรู้เรื่องเราเลยเป็นคนที่โฟกัสกับตรงนี้มากกว่าในคือเราเรียกว่าแบบเราเรียกว่ากองกลางใหญ่ๆแล้วกันนะ big pot ของแบบ opportunity ของคนเนี่ยส่วนมากตอนนั้นจะถูกฟิลเตอร์ไปเยอะซึ่งพี่ก็ไม่ได้ใช้แบบคือที่เข้าใจไหมสมมติเราพูดถึงคนเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ที่ advantage ตรงนั้นไม่ได้แบบว่าไปลองเอาไปทั่วไม่ได้ export sex ไปทั่วเอาแบบ relationship มาก่อนถ้าพูดถึงวัยนี้ถ้าเรามาพูดถึงแบบ
อีกยุคนึง ถ้าเอายุคนั้นก่อน ยุคนั้นนี่ จริงยุคนั้นน่าจะยากไหมในการผมว่าทุกคนน่ะในวัย15-16อ่ะมันเป็นวัยที่คอนโทรลฮอร์โมนยากความต้องการอ่ะ ใช่ แล้วพี่อ่ะโอกาสเต็มไปหมดเลยใครๆก็อยากจะลองเห็นแบบเปิดหน้ามาแล้วเป็นยังไงวะคืออะไรก็เลยไปปั้นใช่จริงๆแล้วเขาน่ารักขนาดไหนเจมอนทนเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยจินตนาการเต็มไปหมดอ่ะแต่พี่ไม่ได้ใช้อ่ะน้อยเลยฮะ น้อย แล้วคือ relationship กับความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น physical หรือจิตใจก็คือเริ่มจากความรู้สึกได้คุยกันก่อน ใช่ ไม่ได้แบบไปปุ๊บไปเลยไม่มี ไม่ยิ่งช่วงนั้นน่ะไม่แต่ว่าการที่เราแบบเราจำได้พอเราไปอยู่ที่ต่างประเทศอะเราเริ่ม experiment กับคนที่อยู่ที่นั่นละ เพราะอันนั้นมันเป็นอีเวนต์ เข้าโอโอยเข้าซ่าใน ที่ ที่แบบวิธีของเราแล้วว่าเรามีเขาเรียกว่าเรามีเกมหรือเปล่าใช่ไหมเราจีบเขาได้หรือเปล่าเรามีวิธีที่จะ attract เขาโดยที่แบบไม่ได้มี advantage ของแบบเป็น celebrity เพราะเราตอนหลังอะเราเข้าใจว่าการมี celebrity เนี่ยมันเป็นแบบใบที่แบบ special get pass free card นะเหมือนแบบอยู่ได้แบบโบนัสแต้มง่ายมากเอาไอ้นี่มาใช้พอเอานี่มาใช้ปุ๊บแบบเฮ้ยทุกอย่างมันง่ายไปเลยแต่ว่าพอไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีใครรู้จักแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีสกิลจริงๆอ่ะเราแบบตายนะใช่ไหม พี่ชอบอะไร challenge หน่อย เราก็อยากให้มันมีความเข้าใจว่าแบบเรามี survival skill หรือเปล่ามันคือ survival skill ของเราพอเราไปอยู่มหาวิทยาลัยเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบที่ ใช่แปลเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ง่ายปะหมายถึงว่าทำไมกูต้องทำตัวง่ายๆด้วยวะทำไมกูต้องแบบไปทั่วด้วยวะใช่ปะมันมีความคิดนั้นแบบกูก็ดูดีใช่เราถือว่าแบบให้เราต้องให้คนอื่นเนี่ยเขาต้องมี challenge บ้างสิใช่ไหมมันต้องมี challenge ทั้งสองฝ่ายเราก็แบบแต่ตอนเราไปอยู่มหาวิทยาลัยเรารู้สึกเลยว่าแบบเกมของเรามันอ่อนเพราะเรามาจากเมืองไทยโดยที่แบบเราเกือบจะไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมแต่ว่าพอไปอยู่ต่างประเทศปุ๊บเกมของเรามันต้องเปลี่ยนไปเยอะเราเริ่มแบบเข้าใจว่าเราต้องศึกษานิดนึงว่าในการที่จะแบบ open conversation เนี่ย icebreaker เป็นยังไง attraction ของผู้หญิง seduction มันเป็นยังไง แล้วก่อนจะไปตอนนั้นก็16ถึงไปอเมริกาอันนี้คือแพลนไปแค่ปีเดียวจริงๆแพลนไปยาวแหละแต่ว่าในเมื่อมันมีสัญญาแบบนี้เราก็เลยไปเรียนประจำปีนึงจบปุ๊บกลับมาทำงานก่อนซึ่งไอ้ตัวปีนตรงนั้นน่ะอยู่ที่รัฐอะไรอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเป็นโรงเรียนประจำที่ Pebble Beach แล้วแต่อยู่ประจำมันก็ไม่ได้มีอิสรภาพขนาดนั้นสิไม่ใช่แต่ว่าแล้วทำไมถึงเลือกไปอยู่ประจำในนี้โอกาสไปแล้วไม่ลองหรอแต่ว่าเพราะว่ามันก็ยังง่ายกว่าที่จะไปอยู่ไม่งั้นเราก็ต้องไปอยู่กับแบบ family ใช่ไหมแค่ไปอยู่ประจำนี่ก็เรารู้สึกว่ามัน freedom มากกว่าเราตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยแล้วพอไปกรุ๊ปมันเริ่มจากว่าโอเคแลนด์กรุ๊ปคนไม่รู้จักเรานั่นคือส่วนหนึ่งแต่อย่างอื่นๆด้วยแหละว่าแบบ musical taste การดูหนังอะไรเนี่ยมันคือคนละ taste กับเพื่อนๆที่อยู่ที่เมืองไทยพอไปอยู่ที่นู่นปุ๊บเริ่มเห็นว่ามันกว้างกว่านั้นเยอะ access สำหรับฟังเพลงต่างๆครับมันมีอย่างนี้มาอยู่ในโรงเรียนเราด้วยเหรอโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนที่แบบมีเด็กที่ครอบครัวเขาแบบมีฐานะกันหมดเลยเด็กไฮโซเป็นโรงเรียนเด็กไฮโซก็ไม่ได้ถือว่าแต่เรามีเงินไม่ใช่แบบใช่มันเป็น private school ที่แบบ highly rated ตอนนั้นแล้วก็เข้ายากแล้วแบบพักอยู่หอพักโรงเรียนเนี่ยอยู่ใน Pebble Beach อยู่ Spyglass คือแบบล้อมไปด้วยสนามกอล์ฟที่แบบอยู่ในอันดับท็อปของโลกวิวสวยๆอากาศดีๆใช่วิวสวยๆเราก็แบบทำไมเรามาอยู่ในสถานที่แบบมันเป็น private การเข้าออก Pebble Beach นี่ก็ต้องแบบส่วนมากคนจะจ่ายกันเพื่อจะเข้ามาทัวร์ขับรถในรอบโรงเรียนเราอะหอเราเปิดมาแบบหลุม3ของ Spyglass สวยแล้วก็เราเริ่มรู้ว่าแบบคนที่มาเนี่ยเพื่อนๆของเราอะช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาจะมีแบบบางคนมีเครื่องบิน private มารับมีแบบ Rolls Royce มารับกลับบ้านแล้วตอนนั้นพี่ไม่รู้สึกว่ากูเป็นใครวะเนี่ยใช่เราก็แบบเรามาทำไมเนี่ยเราแค่มาเพราะว่าคุณพ่อเราชอบตีกอล์ฟเราก็เห็นว่ามันอยู่แถวนี้แล้วก็พอไปดูเรตติ้งของโรงเรียนอะRobert Louis Stevenson มันเป็นโรงเรียนที่ดังเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยดีๆในแคลิฟอร์เนียแต่เราไม่รู้สึกว่าเราแบบโอเคเรามาจากประเทศไทยที่เจมส์มณฑลก็คือมี ranking พอสมควรไม่เกี่ยวเลยเพราะเขาไม่รู้จักเราอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับ ranking นั่นแหละแต่พอไปกรุ๊ปแบบพี่กลายเป็นแบบไม่รู้จักเลยไม่เคยรู้จักเลยใช่แล้วก็มีคนที่แบบยิ่งใหญ่กว่าเราเต็มไปหมดใช่ตามพึ่งตอนนั้นแต่ว่าเป็นเขาก็ยังเป็นแบบนักเรียนนะเขาเป็นลูกก็ไม่มีใครมาแบบเบ่งโชว์ออฟหรือไม่มีบูลลี่เราไม่มี
โอเคพอไปอยู่นี่นะตื่นมาบรรยากาศสวยๆโอเคไม่ต้องไปยุ่งกับใครมากใช้เงินที่หามาจากการ ทำงาน enjoy ชีวิตใช่เริ่มแบบใจทนรอว่าแบบเฮ้ยเราไปฟังเพลงแบบนี้กันแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตแบบนี้ช้อปปิ้งไปดูร้านแบบขายมือสอง vintage clothing store เริ่มมีความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นฟังเพลงที่แบบคนจะมีความ emphasis ของแบบยุค70 hippies ใช่ไหมเริ่มกลับไปฟัง psychedelic music เรื่องชายเห็นไหมนี่เปลี่ยนเลยใช่ก็เนี่ยมาจากตรงนี้แหละว่าแบบเป็น influence ของเราว่าแบบคนเขาอินกับตรงนั้นแล้วทำไมคนไม่ยอมฟังเพลงใหม่นักเรียนนะแบบอายุเท่ากันอายุ16 17 18เนี่ยทุกคนแบบฟัง The Grateful Dead ฟัง Janis Joplin Jimi Hendrix Led Zeppelin บางคนก็จะฟังเพลงใหม่บ้างแต่ว่าแบบเขาฟังจากเทป CDs เริ่มมี CDs แล้วแต่ถ้านึกถึงตอนแรกที่อะไรที่มีความสุขปีนั้นที่ก่อนนั้นนิดนึงอ่ะเราเริ่มฝึกโยคะตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอตอนนั้นเลย13ได้14ต้น13เลิกก่อนไปต่างประเทศเนี่ยเริ่มแบบจริงจังกับมันมากตอนนั้นโยคะมันไม่เลยป๊อปปูล่าเลยไม่เลยเมื่อเราเหมือนกับตอนแรกเรานึกว่าโยคะมันเป็นอะไรที่แบบจะช่วยให้เราแบบมีสมาธิแล้วก็ร่างกายแข็งแรงว่าซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่มันจะทำให้เรา calm down เราก็เลยขอให้คุณแม่เนี่ยเราอยากจะมีฝึกโยคะคุณแม่บอกโยคะเหรอเรามีเพื่อนของคุณแม่ที่เรียนอยู่เราก็เลยถูกส่งไปที่โรงเรียนโยคะที่แปลกมากบ้านโยคะครูหนูตอนนู้นเลยยุคนั้นโยคะนี่ไม่มีใครรู้จักเราเข้าไปว่าครูหนูบอกธรรมดาเราไม่รับสอนผู้ชายอายุเท่านี้เขาก็เลยโอเคแต่ว่าเขาบอกแปลว่าถ้าสัญญาว่าจะมาอย่างน้อย10 ครั้งต่อเนื่องกันเราสอนให้ได้เราก็โอเคก็เนี่ยไปเรียนปกติมาแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เรียนมาตลอดกับครูหนูเป็น10 ปีอ่ะแปลกเนาะแปลกแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าการที่เราต้องการแบบ express ตัวเองในแบบเราก็เริ่มหาอะไรแบบนี้ว่ามีอะไรที่เราทำได้จากไหนตอนนั้นโยคะที่หาจากไหนหนังสือเพราะว่าเคยเล่น Street Fighter ไหมใช่ไหมมันจะมีใช่ไหมเราก็นึกว่าแบบเดี๋ยวไปแบบเดินบนไฟได้แล้วแบบเดินเอาแก้วได้แล้วแบบ6ตัวแล้วแบบมันชื่อเล่นได้ซิปแหละเราก็นึกว่าแบบมันจะเป็นอะไรอย่างนั้นแบบตะกี้มองภาพตัวเองเป็นแบบนั้นเลยเหรอแต่ว่าเจมอนทนอย่างนั้นนะแล้วพี่ก็ว่าเป็นจริงเนี่ยโอ้มันยากเหมือนกันนะที่ภาพเลยเข้าใจแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เราต้องทำเพื่อให้คนอื่นใช่ไหมเราแค่ทำให้ตัวเองว่าแบบมันเป็นอะไรที่เราอยากจะลองเราอยากจะมีสกิลอยากจะมีความเข้าใจของ physical body ของเรา internal มากกว่าใจStreet Fighter อ่ะตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครที่คนอยากเป็นน้อยสุดนะใช่แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่านี่มันคืออะไรใช่ไหมนี่มันคืออะไรเราก็อยากจะแบบศึกษานี่เป็นว่าแบบให้มันมี mysticism มันมี spirituality เข้ามาผสมเนื้อก็เป็นการที่แบบพี่ก็แปลกมากจริงๆด้วยอันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไงถ้าเป็นแบบคนทั่วไปแล้วอยู่ดีเป็นเด็กแปลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าเพราะมันมีการจินตนาการไอ้หน้าหวานๆเสือหน้าหวานผมเป๊ะๆใช่ไหมแล้วแบบรูปนะสไตล์ของรูปทุกอย่างจะแบบฟุ้งๆตลอดเลยไม่ใช่แบบพรีเมียร์ตลอดไอ้คนนี้พอเข้าใจว่าไอ้คนนี้มันอยากจะมาฝึกโยคะแล้วแบบอยากจะมาซึ่งพี่ไม่ได้ทำเพื่อต่อต้านรูปเหล่านั้นใช่ไหมแค่อันนี้เราไม่รู้อย่างที่บอกมันอาจจะมีถึงจุดนึงที่มันรีเบลนิดนึงว่าแบบให้เขาไม่เข้าใจเราจริงๆมาเราต้องแบบเราอาจจะต้องหาอะไรที่เขาแบบยิ่งช็อกเลยไม่รู้ว่ามันแต่เด็กขนาดนั้นมันจะคิดขนาดนั้นได้หรอมันจะไปหาเจลคลาสเลยก็อาจจะยากไปหน่อยใช่แต่มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆซึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่แล้วตอนที่ไปเรียนนั้นที่ไปเจอแบบเปิดมาบรรยากาศแบบผมอยู่ในหนังนั้นพี่ก็ยังทำโยคะอยู่แล้วพี่ก็ว่าโยคะเป็นความสุขที่สุดของพี่มันเป็นส่วนหนึ่งของแบบรูทีนแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของแบบคาแรคเตอร์ของเราจะมีแบบนักเรียนที่อยู่ที่นั่นแบบมาหัดกับเราด้วยนะแล้วก็เหมือนเราสอนในหอมันจะมีแบบมีเข้ากลางออกมาแบบ6 โมงเช้าอย่างเนี้ยเขาไม่แบบ what is going on แบบเฮ้ยโยคะคลาสแล้วพี่เป็นคนหาเราเป็นคนสอนจนแบบอยู่มหาวิทยาลัยก็สอนในแบบเราไปอยู่ fraternity รู้จักใช่ไหม fraternity คืออะไร fraternity ที่ในไทยไม่เคยมีเขาเรียกว่าเป็น Greek system มันจะเหมือนเป็นชมรมผู้ชายหมดเลยของผู้หญิงก็จะมีเขาเรียกว่า sorority ของผู้ชายเนี่ยมันจะมีแบบพวก ritual ต่างๆมันจะเหมือนเป็น network ของผู้ชายที่เราต้องมาสมัคร
แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่า hazing ก็เหมือนแบบรับน้องอ่ะต้องแบบไหนก็ให้ทำนู่นล้างทำเหมือนในหนักบางทีบังคับดื่มเหล้าให้เมาแล้วก็แบบเพราะใน fraternity เนี่ยเขามันจะเป็น social club ที่มีปาร์ตี้เยอะจะมีทั้งปาร์ตี้มีแบบมีการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า mixer หรือว่าเขาเรียกว่าบางทีเขาจะมีการเชิญ sorority ที่เป็นชมรมผู้หญิงอ่ะมา mingle เหมือนเป็น exchange ก็เหมือนทุกคนก็จะมี day แล้วก็มีทำอาหารกันแล้วก็มี etiquette ของการใช้อุปกรณ์กินข้าว welcome ฝั่งทางผู้หญิงมีแบบมีการเต้นรำ มันในหนังเลย ไม่เคยได้สัมผัสสิ่งนั้นเลยอ่ะ โอ้โหเราก็ไม่ถ้าเราไปอ่ะคนจะแบบไม่คิดเลยว่าไอ้ผู้ชายคนนี้จะไปอยู่ใน fraternity เพราะพวกนั้นอาจจะแบบฝรั่งเนี่ยจ็อบแบบนักฟุตบอลทุกคนจะแบบจะมีแบบ stereotype อ่ะ ที่คือเอาจริง เราคือ alternative beautiful boy ที่มีความ alternative คือต้องบอกว่าเซนส์ของการเป็นศิลปินแล้วได้มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมีเงินเร็วอ่ะมันก็อยากจะลองอะไรหลายๆอย่าง เขามีโอกาสที่แบบอยู่ดีๆไปอยู่ในผิดที่ใช่ไหมใช่การอยู่มันผิดอยู่กับคนผิดคนที่เข้ามาเนี่ยอยู่ดีๆพอมี attention ทุกคนรอบข้างเราเริ่มจะมีคนที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นแหละสิ่งเหล่านี้พี่จัดการมันยังไงนี่มัน พ่อคุณแม่ช่วยวิธีการแบบจะกล่าวว่าแบบเราก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวเยอะแล้วก็ ก็เชื่อพ่อแม่ไงปกติคนอื่นมันพอไม่แล้วกูเริ่มหาเงินได้แล้วกูดันแล้วเว้ยกูเจมันคงกูหลอกตลาดแบบไม่กูต้องฟังด้วยวะอะไร ใช่แต่ว่าฟังอยู่เพราะเราเข้าใจว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้มันมาได้เลยมันหายได้เร็วเราก็เลยไม่ได้ไปวางเราไม่ได้ไปเห็นมูลค่ามันเยอะขนาดนั้นเรารู้ว่ามันเป็นการทำงานเรามีรายได้เข้ามาเราทำตรงนี้ดีที่สุดที่เราจะทำได้แต่ว่าเรายังไงต่อใช่ไหมเรายังไงต่อสำคัญก็คือแล้วยังไงต่อที่หมายความว่าเรายังต้องเรียนอยู่เราคงจะไปเรียนต่อ เราไม่คิดแต่ว่าถือว่าเราดังขนาดนี้อาจจะไม่ต้องเรียนก็ได้เราจะหาเงินแบบ50 ล้านได้ใน2 ปีเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยเรามองไม่เห็นเลยเรามองไม่ไอ้ที่หนังนี่มันยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมหนังมันคือหนังเรื่องแรกคือหลังจากที่เราไปเรียนที่ต่างประเทศมาก่อนซึ่งพอเราไปพอกลับมาเล่นหนังเนี่ยหนังก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นเพราะมีหนังอีกเรื่องนึงมาเหมือนมาปกใช่ไหมแล้วมาก่อมาพร้อมกันคล้ายๆกันด้วยมีความแบบของเขาจะเป็นนักเลงนิดนึงเนาะมันยุคนั้นมันใช่ยุคนั้นมันคือแบบบางทีหลายอย่างมันไม่ได้ฟ้านะครับหมายถึงในฐานะคู่ใช่เข้าใจแล้วมันไม่เหมาะอะว่ามันไม่เหมาะนี่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเหมือนกันว่าแบบคือพอดังแล้วทำอะไรก็ได้อะใช่ปะใช่มันอาจจะไม่ใช่เนาะแต่ปัญหาคือพอดังทำอะไรก็ได้แล้วพอไม่ดังนะเพราะคนจะลืมว่าไอ้คนที่เคยดังเนี่ยมันมีวันนึงที่จะไม่ดังด้วยนะใช่ฉะนั้นเกือบตลอดแล้วยิ่งพอแบบดังในวัยแบบอายุน้อยนิดนึงเนี่ยไอ้ความที่ไม่ดังมันจะมาเร็วกว่าปกติมาหลาย20 กว่า30 กว่าสิมันจะมีช่วงนึงที่แบบพอมันไม่ดังแล้วเราอยู่จะทำยังไงต่อแล้วพี่คิดไหมตอนนั้นว่าพอตอนเริ่มไปอเมริกาที่เริ่มสัมผัสความไม่ดังการที่คนไม่สนใจมากคนไม่มาเอาใจไปไหนต้องทำทุกอย่างเองนะครับพี่มีคิดมาว่าแบบจริงๆชีวิตอยู่ดังๆดีกว่าว่ะไม่มีคนมาดูแลเอาใจสบายได้เงินง่ายในวัยนั้นเนี่ยไม่เพราะว่าในวัยนั้นเรายังต้องเก็บประสบการณ์แต่มันเป็นวัยที่ไปเราอยากจะลองนี่ลองนั่นการที่ดังแล้วก็ทำงานเนี่ยมันไม่ให้โอกาสเราไปสัมผัสตรงนี้แต่พี่เป็นคนเดียวเลยนะยุคนั้นที่ตัดสินใจออกไปหาประสบการณ์เบรก1 ปีอะถ้าเกิดใครจุดติดแล้วไม่มีใครเขาออกไปใช่เพราะว่าเขาคงคิดว่าแบบมันยากไงใช่แต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเรายังมีโอกาสทำอย่างอื่นมันไม่ได้อยู่แค่นี้นั่นคือความคิดของเราสนุกแต่ว่า what's next ใช่ไหมเดี๋ยวบางทีเราคิดว่าเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเรามาทำใหม่หาอย่างนี้มันจะพัฒนาต่อไปหรือเปล่าเราจะมาเป็นนักแสดงหรือเปล่าเราจะมาเป็นนักดนตรีหรือเปล่าเราจะมาทำเบื้องหลังหรือเปล่าเราจะมาทำอย่างอื่นหรือเปล่าเราไม่รู้แต่พอผมดูหนังผมฟังพี่อยู่กิจฉานะที่แบบพี่ได้ไปใช้ชีวิตหลากหลายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเราไม่เคยได้ผ่านประสบการณ์นั้นเลยนะใช่หลายคนไม่ได้ผ่านประสบการณ์นั้นเราเข้าใจแหละเหมือนอย่างน้องชายเราก็ไม่ได้ไปซึ่งเขาไม่ได้ตัดสินใจไปใช่ด้วยแบบหลายอย่างเลยแหละอาจจะแบบฝั่งทางคุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะเป็นหรือเปล่าอาจจะไม่ได้จำเป็นแต่เราก็รู้สึกโชคดีที่ตัดสินใจมากโชคดีมากแล้วตอนนั้นคือการที่แบบไปแล้วแบบเข้าใจว่าแค่เหมือนแบบคนที่พูดถึงว่ามันจำเป็นที่คนเดินทางใช่ไหมการที่เดินทางเนี่ยเราได้ไปเห็น culture อื่นๆไปเที่ยวประเทศอื่นไปสัมผัส
คนแล้วก็อาหารแล้วก็แบบว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นสิ่งที่เหมือนกันแหละในเมื่อเราได้ไปแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นแล้วได้เห็นสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ไม่ได้เห็นจากที่นี่ไปแล้วไปอยู่ในนั้นแล้วแบบไปแล้วอีกสิ่งที่สำคัญคือเราจะสังเกตว่าคนจะไม่มองเราแบบ อย่างแรกก็จะไม่คิดว่าเราเป็นโลคอลแน่นอนที่เมืองไทยเจมอนทนไม่ได้เป็นคนไทยนะที่นู่นเจมอนทนไม่ได้เป็นคนของเขาเหมือนกันเราจะเป็นแบบโฟร์เนอร์ตลอดแต่ว่าเขาก็ไม่วางเราอยู่ในกลุ่มแบบเจมอนทนไม่ได้เป็นแบบฝรั่งที่นี่เขาจะเป็นแบบเจมอนทนไม่ได้ฝรั่งที่นู่นเขาจะเป็นแบบเจมอนทนเป็นคนเอเชียเหมือนกันแต่เขาก็จะแบบเขาจะยอมรับเราแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แปลกเราก็แบบเฮ้ยเราเป็นคนเอเชียนะเขาแบบ no you're not ด้วยแบบวิธีการพูดบางใช่ไหมที่นี่เขาก็แบบเราก็ไม่ได้ตัดชาติอย่างกับฝรั่งทั่วไป แต่เราก็ไม่ใช่ไทยจ๋า ใช่ แล้วพี่รู้สึกงงป่ะว่าไม่ชัดอะไรสักอย่าง ใช่เราไม่มีแบบบ้านเราอยู่ที่ไหนเราไม่รู้เราแบบเป็นเราเราไปที่ไหนเราก็เป็น minority ตลอดเพราะว่าเราเป็นแบบ rare species ใช่ไหมเราจะเป็นคนที่แปลกตลอดก็เลยพอเราไปอยู่ที่นู่นการที่เราได้ไปเหมือนได้เข้าไปอยู่ในแต่ละ culture เนี่ยจะมีการเหมือนเขาจะรับเราเข้าไปอีกแบบหนึ่งการที่เราได้ไปสัมผัสแล้วได้ไปมองแล้วได้ไปเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละเหมือนครอบครัวของคนที่นู่นหรือว่า society ต่างๆการได้เข้าไปอยู่เป็นในฐานะของคนที่มาจากต่างประเทศแล้วก็แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ foreign ตรงนั้นหลายคนเขาจะคิดว่าเราเกิดที่นู่นหรือว่าเพราะเราเหมือน adapt ค่อนข้างง่ายด้วยภาษาด้วย accent ด้วยแล้วก็แบบการคิดการ ซึ่งในยุคนั้นมันไม่ได้มีอะไรให้ดูไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้เห็นแล้วเอามาเล่าได้มันต้องไปเจอเอง ใช่ พอดูหนังวันนี้เหมือนหนังมันแคปเจอร์แค่บางส่วนมาใช่มันก็เลยก็เจ๋งก็เป็นช่วงชีวิตที่น่าจะสนุกช่วง16ใช่ไหมดิ สนุกมาก16จริงๆมัน16แต่ว่าถ้าเรามองจริงๆมัน16ถึง27เลย แต่ตอนกลับมาแป๊บนึง เรากลับมาปีนึงมาอัดอัลบั้มถ่ายหนังเสร็จปุ๊บก็กลับไปเรียนมา พี่รู้สึกว่ามัน success ไหมอัลบั้มกลับมา ไม่ เป็นสิ่งที่พี่ภูมิใจไหมอันน่ะ ไอตอนนั้นน่ะมันเป็นการเข้าใจแล้วว่าแบบงานเพื่อให้เราแบบ satisfy เราต้องสร้างเองนะ แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่ได้มีสิทธิ์เลือกขนาดนั้นไง เราเป็น songwriter เรามีแบบ2เพลงในอัลบั้มที่เหลือใครแต่งก็ไม่รู้ producer ก็แบบใครที่เราแต่งเรามีความจินตนาการว่าเราอยากให้เสียงมันเป็นแบบนี้แบบนั้นก็มีคนอื่นมาทำให้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ออกมาตามที่เราได้จินตนาการ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ ไม่ใช่หนังก็เหมือนกันหนังเรามีความคิดว่าแบบวิชวลมันจะเป็นแบบนึงแต่ว่าพอออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นช่างเหรอสตอรี่ใช่สตอรี่มันไม่ค่อยได้หรอเรายังไม่เชื่อเลยแล้วคนดูเขาจะเชื่อได้ยังไง จริง เรายังไม่เชื่อใช่ไหมเพลงเหมือนกันเรายังไม่เชื่อเลยว่าแบบคนเขาจะเชื่อได้ยังไง ในฐานะที่ผมเป็นผู้เสพหนังกับเพลงพี่ตอนนั้นผมรู้สึกแบบเดียวกัน ใช่ไหม ผมรู้สึกแบบเดียวกันว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันไม่มาคือ หรือว่าตอนนั้นคิดว่าหรือว่าคนดันแล้วหล่ออ่ะ ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้วะ เนอะถ้ากลับกันถ้ามาบอกว่าแบบโอ้โหโคตร success อะความรู้สึกของเราก็ยังจะเหมือนเดิมนะว่าแบบหนังถ้ามันแบบดังระเบิดเราก็จะเริ่มงงแล้วว่า ดังได้ไงวะ ดังได้ไงวะเพลงเหมือนกันมันดังได้ไงวะหรือว่าเราอะเข้าใจอะไรผิด คิดเหมือนผมเลย ผมอ่ะกันหรอกคือทุกวันนี้ที่ทำอ่ะผมก็คิดว่า ถ้าเราคิดว่ามันจะดังเนี่ยเราจะอึดอัดมากๆเลย คือแบบ ถ้ามันไม่ดังอะ เราจะเสียใจมากๆเลยถ้าเราทำแบบที่เราเชื่อกันหมดอ่ะทั้งทีมอ่ะ มันดังไม่ดังช่างมันจบไปแล้วอะเราทำในสิ่งที่เราต้อง กลับมาดูอีกรอบเราก็ไม่เขินไง ใช่ เพราะว่าสมมุติว่าเราเห็นเจมอนทนในบทบาทอื่น ที่ไม่ได้เป็นเด็กช่างอ่ะวันนั้นอ่ะคือไม่ได้เด็กช่างไม่ดีนะต้องแยกก่อนแต่เจมอนทนเป็นเด็กช่างมันไกลกันมากอ่ะมันไม่ได้เป็นการท้าทายความสามารถนะ สำหรับเจมส์โทนในยุคนั้นด้วยนะสำหรับไอ้ image ของเจมส์โทนนั่นแหละ มันแปลกไปหมดอ่ะมันท้าทายเกินนึกออกไหมผมรู้สึกว่ามันเราก็เลยไม่อยากทำงานที่มานั่งคิดว่าวันนั้นเราทำอะไรไปวะผมเลยแบบใช้เวลานานมากกับหลายๆอย่างค่ะที่ทำแล้วก็ทบทวนว่าในเรื่องของการทำเงินเนี่ยมันไม่ได้คุ้มหรอกพี่ก็แต่ถ้ามันว่า เข้าใจ มันได้ไว้ได้กว่านี้อ่ะ ใช่ แต่ว่าเลือกทางนี้แล้วไงก็ หลาย พี่เลือกไปในกาย หลายคนจะบอกว่าเนี่ยมันคือการแบบ sell out หรือว่าแบบใช่ไหมหรือว่าเขาทำเพื่อเงินอย่างเดียวใช่ไหมเขาไม่ได้ไปคิด ที่ตรงนั้นก็เข้าใจอ่ะว่าแต่ว่าผมบัตรทำอะไรก็ได้สังเกตนักร้องที่ลองนึกภาพเนาะนักร้องที่ดังอยู่90 2000ร้องเพลงไม่ค่อยได้นะจริงร้องสดที่แทบไม่ได้เลยนะ ใช่ แต่ก็มีเพลงที่
brain wash หรือ ear worm ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงแม่งดังแต่ถามว่าโอเคมันไม่กี่ที่สร้างวัฒนธรรมนั้นให้เกิดขึ้นอันนี้ต้องยอมรับว่าคนที่ทำยุคนั้นก็เก่งจริงที่ทำให้มันเกิดการทำจากกลุ่มคนไม่กี่คนแล้วก็ทำให้ความเชื่อของทั้งประเทศมันเชื่อแบบเดียวกันทุกวันนี้เรายังฝากใจกับเพลงเหล่านั้นอยู่อะไรใช่แต่ในมุมของว่าพอผ่านเวลาผ่านไปทุกอย่างมันเปลี่ยนแล้วคนมันมีออปชันมากขึ้น แต่พอมาเจอคนที่ทำได้จริงๆเนี่ยพวกนี้จะดังมากพิเศษอย่างเงี้ย ใช่ พอพิเศษมาเนี่ยโอ้โหมอเตอร์ดอมเนี่ยพี่ป๊อตเมทีพี่โป้พอพวกนั้นมาเฮ้ยพวกนี้เขาเล่นกันได้จริงเว้ยแต่งเพลงได้มันก็เลยแบบเฮ้ยนี่เขาเรียลดีลแล้วมันก็เลยยิ่งแบบโอ้ใช่ไหมทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะตอนนี้แบบเฮ้ยคนมันไม่ใช่คนที่แบบถูกสร้างขึ้นมาไม่ได้เป็นพับเป็ต ซึ่งลองคิดดูว่าแบบว่ามันก็จะแยกกันความสามารถกับหน้าตาใช้สูตรได้ว่าชนะเจมส์คนที่ขายความสามารถจ๋าๆหน้าตาอาจจะไม่ได้ขายน้อยมากดีกว่ากับคนที่หน้าตาดีมากๆจ๋าๆแต่ความสามารถก็แทบจะไม่ได้ถูกโฟกัสขนาดนั้นแล้วผมไม่เคยถามพี่คำถามแรกที่เจอกันพี่จำได้มาที่ร้านส้มตำถามพี่ว่าพี่คิดว่าการมีหน้าตาที่ดีอ่ะเป็น privilege หรือเปล่าในการทำงานอื่นๆที่ไม่ใช่งานที่ใช้หน้าตาใช่แล้วเราตอบว่ามันเป็นอุปสรรคมันกลับกันใช่ไหมก็อย่างที่เราเห็นว่าการที่เรามาทำดนตรีเนี่ยในช่วงแรกๆนะทุกคนจะบอกเลยว่านี่เหรอจะทำได้ใช่ไหมนี่มันเรารู้สึกว่าตอนที่เรามาเริ่มทำเพลงตอนแรกๆเนี่ยเราต้องเก่งกว่าคนข้างๆเราเนี่ยอีกเท่าหนึ่งต้องเก่งกว่าเขา2 เท่าถึงคนเขาจะยอมรับว่าแบบอ๋อเรามาให้คนนี้เขาทำก็ได้วะใช่ไหมถ้าเราเท่ากันเนี่ยเขาไม่จะมองว่าเราที่มันหน้าตาอย่างเดียวนี่วะเกือบตลอดกว่าเราจะเริ่มแบบเนี่ยก็ไอ้รีแบรนด์ของเราที่คนมารู้ว่าเราเป็นคนที่ทำงานเบื้องหลังของดนตรีเนี่ยก็ใช้เวลาเพื่อที่จะไปลบไอ้ความเป็นแบบคนอยู่เบื้องหน้ามาซึ่งยากเหมือนกันน้องยากเพราะมันต้องมีหลักฐานอ่ะมันต้องแบบพูดงานของเราออกมาแล้วแบบอ๋อเพลงนี้อ๋อนี่เป็นเพลงที่เขาทำมาแล้วแบบเราก็เลยต้องแบบพุชให้มันใช่ไหมอย่างเล่าเรื่องนี้เรากำลังจะทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้เราเคยเล่ามาหลายครั้งแล้วว่าแบบตอนแรก Slot Machine เขาได้มาเรียกให้เราเข้าไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้เพราะเรามีแคมเปญของยี่ห้อเหล้ายี่ห้อหนึ่งที่แบบพาเข้าไปเล่นที่นิวยอร์กแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ได้แบกความรู้กันเขาก็เหมือนแบบตอนแรกก็โทรมาบอกเฮ้ยกำลังจะทำอัลบั้มใหม่เข้ามาช่วยทำในส่วนของแบบซินเทไซเซอร์กับซาวด์ดีไซน์ให้หน่อยคุยมาเขาแบบเฮ้ยพี่มาโปรดิวเซอร์เลยดีกว่าฝั่งทางวงเนี่ยเขาเข้าใจแล้วแต่ฝั่งทางค่ายเขายังแบบมีคำถามว่าแบบเขาจะทำได้เพราะในยุคนั้นผมดีเจเยอะมีความหลงไหลกับเพลงอิเล็กทรอนิกส์มากอันนั้นคือช่วงไหนปีเลยน่าจะปี 2000ตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2011จะช่วงนี้จะเป็นแบบเราใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็แบบกำลังเริ่ม understand แบบไปสัมผัสแบบ club culture จริงๆ underground club culture ในยุคนั้น anyways ก็พอมาเริ่มทำเนี่ยฝั่งทางค่ายเขาก็จะแบบต้องมีชีวิตเป็นวงร็อกนะไม่ได้เป็นวงแบบ dance ไม่ใช่ใช้ EDM อิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น EDM นะเราแบบเข้าใจครับแล้วก็เจอเมื่อไหร่ก็แบบเฮ้ย Slot Machine แบบอยู่บนวงร็อกนะแล้วไม่ใช่แบบว่าเขาลืมไปหรอว่าจริงๆเราเริ่มมาเป็นแบบเมื่อคุณมือกีตาร์ที่เราเล่นมาเขาน่าจะลืมหรือเปล่าเพราะในช่วงนั้นน่ะทุกคนจะพูดถึงว่าแบบให้คนนี้เป็นแต่ hottest DJ หรือว่ายังมาทำงานในเมื่อกี้เปิดดีเจอยู่ช่วงนึงเยอะเลยช่วงนั้นแบบว่าตลอดทุกคนจำว่าเจมมันคือดีเจแต่ผมยังไม่เคยฟังเลยนะยังไม่เคยไปดูพี่เพราะตอนนั้นมันเป็นยุคที่ผมยังไม่ได้ไปเข้าที่ใช่แล้วเรามาเร็วไปนิดนึงพี่มาตลอดใช่เรามาเร็วตลอดเรียกว่ามาก่อนการใช่แต่ใจก่อนเลิกก่อนเนี่ยพอแบบทุกคนเป็นดีเจแล้วเขาแบบเราจะทำไมแบบเด็กๆมาเต็มไปโดยที่แบบราคาเรทเขากดกันแล้วก็ถ้าเราทำมันจะเป็นแบบอีเวนต์ดีเจบายพิเศษเนาะ ก็นี่แหละก็แบบพอเริ่มทำพอจำได้ว่าซิงเกิลแรกเราเข้าไปแล้วเหมือนเอาเพลงไปเสนอฝั่งทางผู้บริหารแล้วก็ฝั่งทางการตลาดของค่ายทุกคนก็แบบมองเข้าไปแล้ว tension ในห้องจะแบบเครียดนิดนึงแต่แบบเรามากดฟังนะครับเพลงแรกเรามองไปทั้งห้องทั้งวงก็แบบเครียดนิดนึงทำไมทุกคนแบบ energy มันแบบเครียดนิดนึงเหมือนเขาไม่เชื่อพอกด play พอกด stop ปุ๊บทุกคนก็แบบแล้วมีออปชั่น2ไหมเราบอกไม่มีครับนี่คือซิงเกิลแรกเขาก็รอเราเชื่อว่ามันดี
เพลงชื่อจันเจ้าเพลงตอนนี้น่าจะเป็นเพลงดังที่สุดของซอมบิชีใช่ไหม อ๋อนี่พี่ทำทีนี้เหรอ ใช่เราทำ ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อ่า จริงปะเนี่ยใช่ ใช่ไหมแล้วก็พอซิงเกิลนั้นออกไปโอ้โหระเบิดใช่ไหมชวนทำไมไม่ยุบ มีใครรู้เลยเราไม่ สถานีวิทยุทุกที่อ่ะอันดับหนึ่งเป็นแบบวงการดนตรีไทยแบบเกิดอะไรขึ้นทำไมเพลงแบบนี้โผล่มาโอ้ว้าว Storm Machine กลายเป็นทุกคนต้องกันแถวเข้าไปอันนี้ซิงเกิลแรกแอลบั้มยังไม่เสร็จนะซิงเกิลแรกออกแล้วพอเข้าไปพูดถึงซิงเกิลสองคราวนี้ทุกคนแบบแฮปปี้แล้วซิงเกิลสองคืออะไรเราแบบซิงเกิลสองน่าจะเป็นเพลงนี้ครับหรอครับโอเคเยี่ยมเลยออกไป same thing number one เพลงอะไร เพลงสวนดอกไม้ชุดเดียวกัน อ๋อเหรอ พอครั้งที่3ผ่านไปได้3 เดือนแล้วเข้าไป ไม่มีใครสนแล้วว่าซิงเกิล3คือซิงเกิล3อะไรส่งมาเลยนะมีแบบมีโดนัทมีแบบขนมมีอะไรมาฉลองเนี่ยแต่พูดถึงแต่แบบเพลงแรกไปถึงเพลง3เนี่ยคือแบบไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครเชื่อว่า นี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย ใช่ไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งที่เราทำเราจะทำได้แค่นั้นแหละเพราะจริงๆถ้าเราพูดถึงงานที่เป็นโปรดิวเซอร์มาก่อนนั่นน่ะก็จะเป็นแบบโปรเจกต์เล็กๆตรงนี้ตรงนั้นไปแต่เรามีประสบการณ์มาจากต่างประเทศไงแต่ว่าไม่มีอะไร ขนาดผมซื้อกู้ตามข่าวข้างๆไม่รู้จักพี่นะผมไม่คิดว่าเขาบ้าปะวะ เขาไปใช้ชีวิตอะไรของเขาอ่ะ เขาจะหลุดกันแล้วมันแบบพี่ก็จะไปแล้วพี่ก็ปล่อยลุกไปเลยพี่เอาแบบไม่เอาหล่อแล้วอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะแล้วเขาทำอะไรเขาใช้ชีวิตทุกวันเขาอาชีพเขาคืออะไรใช่ไหมเขาอยู่ได้ยังไงเขายังรู้เขาเก็บตังค์มาเยอะแล้ว เอาแค่แบบถามพี่ไงเห็นมาคำถามว่าตอนนั้นพี่รวยขนาดไหน ใช่เพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ได้เปล่าใช่ไหมเงินที่เกมเก็บมานี่ เขาเห็นเขาไปใช้ชีวิตแบบตามใจตัวเองอ่ะแต่ให้ชีวิตตาม passion ตัวเองไปเลยเฮ้ยมันทำได้จริงเหรอวะ